คลิปส่งท้ายปีกับช่องจิตวิญญาณผมจะพาทุกคนสานต่อตำนานความกลัวทั้ง5รูปแบบลาวชะโอนชาวบ้านเขาตั้งทำพิธีชิงเปรตคนแถวนี้เชื่อเรื่องผีเรื่องสางเนนไม่กลัวใช่ไหมผมขอห้องเดียวไปไม่ใช่เหรอครับ ห้องนี้ก็เหมือนห้องเดียวแหละค่ะเตียงซ้ายนี้ก็รอแค่ญาติมาดูใจค่ะほらほら、はい、これ車これ。เยี่ยมรางวัลทุกสถาบันแน่นอนพี่ชาวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้เรามาต่อกันกับ5แพร่งสารภาพเลยว่าตอนแรกจะทำอีกเรื่องหนึ่งแต่แบบคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากให้เอา5แพร่งต่อเลยก็ได้ตามใจเด็กแก๊งกันหน่อยก็ส่วนตัวชอบอยู่แล้วก็ถือเป็นการปิดจบปีที่ครบรสอยู่เพราะ5แพร่งเนี่ยผมดูมาเป็น10รอบเลยชอบมากๆแล้วก็อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวันที่ลงคลิปเนี่ยมันจะเป็นวันที่28หรือเลย29ไปแล้วแต่คือได้รับการติดต่อมาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งให้ไปเป็นวิทยากรในวันที่29ตอนอัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่ถึงไงแต่บอกเลยว่าฉันตื่นเต้นมากพรีเซนต์หน้าห้องกับวิทยากรมันไม่เหมือนกันไงวิทยากรมันจะดูแบบทรงคุณวุฒิมันดูมีความรู้มันดูเกินตัวฉันไปหน่อยแต่ใดๆก็คือต้องขอบคุณคุณนาวจริงๆคนที่ติดต่อมาก็ชื่อคุณนาวขอบคุณคุณนาวจริงๆที่เห็นถึงคุณภาพของช่องเล็กๆช่องนี้คือคุณนาวเนี่ยเขาบอกว่าดูคลิปช่องจิตวิญญาณแล้วชอบก็เลยเชิญไปเป็นวิทยากรก็ขอบคุณอีกครั้งที่มองเห็นคุณภาพของเราคือไม่คิดว่าตัวเองจะทำอะไรแบบนี้ได้เอาจริงตื่นเต้นมากๆมาถึงเรื่องราวในวันนี้ของเรากับ5แพร่งเอาตรงๆนะพูดในแง่ความหลอนความน่ากลัวเนี่ยผมให้4แพร่งมากกว่าแต่รวมๆแล้วก็ชอบทั้งคู่คือ4แพร่งเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่อินเทนส์กดดันจริงจังมากกว่าแต่กับ5แพร่งผมรู้สึกว่ามันเอนเตอร์เทนกว่าเหมาะสมกับการปาร์ตี้ดูกับเพื่อนอะไรทำนองนั้นและเท่าที่จำได้เปิดตัววันแรก5แพร่งเนี่ยได้ไป15ล้านถือว่าเยอะมากๆในสมัยนั้นและเหมือนที่ผมบอกไปในคลิป4แพร่งผมไม่ได้ดูในโรงเนาะเพราะตัวเองอยู่บ้านนอกก็แอบรู้สึกเสียดายหน่อยๆถ้าดูในโรงมันคงมีมูดอีกแบบหนึ่งคือตอนนี้ฉันอยากจะรีเซ็ตหนังสยองขวัญในหัวทุกเรื่องที่เคยดูมาทั้งหมดแบบให้ลืมไปเลยแล้วค่อยกลับไปเริ่มดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ภาพยนตร์เรื่อง5แพร่งเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่9กันยายนปี2552จุดนี้เป็นจุดที่ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าคือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าชัตเตอร์มันเก่ามากๆแต่4แพร่งห่างจากชัตเตอร์4ปี5แพร่งก็คือปีถัดมาห่างจากชัตเตอร์5ปีเองแทบจะรุ่นเดียวกันเลยแต่ความรู้สึกผมมันเหมือน4แพร่ง5แพร่งเนี่ยมันใหม่กว่ามากๆแต่จริงๆแล้วมันห่างไม่กี่ปีก็แน่นอน5แพร่งสืบเนื่องมาจากความสำเร็จอย่างล้นหลามของ4แพร่งเนาะตามข้อมูลแล้วเนี่ย5แพร่งเขาหยิบยกเอาเอลิเมนต์บางอย่างมาจากข่าวดังตามหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยว่าข่าวไหนบ้างแต่ที่เห็นกันชัดๆเลยก็คือตอนหล่าวชะโอนที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับข่าวเรื่องแก๊งปาหินในสมัยนั้นคนกลัวกันมากผมยังพอจำได้อยู่ขับรถดึกๆเนี่ยต้องมีระวังกันละและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจไม่แพ้กันก็คือผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่คือเยาวชนทั้งสิ้นก็เหมือนเป้ในเรื่องหล่าวชะโอนนั่นแหละซึ่งหล่าวชะโอนหรือโนเวสกำกับโดยพี่ประวินภูริจิตปัญญาเป็นเรื่องราวของเป้เด็กหัวรั้นที่แม่ของเขาพามาบวชเพื่อหนีความผิดจากการกระทำบางอย่างจนทำให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายต้องเสียชีวิตแม้เป้ดูเหมือนจะพ้นเงื้อมมือของกฎหมายแต่ก็กลับต้องตกอยู่ในเงามืดของมืออีกข้างชนิดที่เรียกว่าต้องจำไปจนวันตายห้องเตียงรวมหรือวอร์ดกำกับโดยพี่วิสุทธิ์ภูลวรลักษณ์เป็นเรื่องราวของหนุ่มจอมทะเลนคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาหักทั้งสองข้างแล้วก็แอดมิดอยู่ในห้องรวมของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งมีชายชราที่นอนเป็นผักใส่เครื่องช่วยหายใจรอวันจากไปอยู่ข้างเตียงแบ็คแพคเกอร์กำกับโดยพี่ทรงยศสุขมากอนันต์เรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักชาวญี่ปุ่น2คนที่ฉลองเรียนจบด้วยการแบกเป้ตะลุยเมืองไทยขากลับจากสมุยเนี่ยพวกเขาใช้วิธีโบกรถเข้ากรุงเทพจนไปเจอเข้ากับชายชะกัน2คนที่ขับรถพ่วงผ่านมาพร้อมกับความน่ากลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังรถมือ2หรือ Salvage กำกับโดยพี่ภาคภูมิวงภูมิกำลังดึกสงัดหลังเต้นรถมือ2ของนุชปิดลงและเธอกำลังจะกลับบ้านแต่แล้วก็พบว่าเต้ยลูกชายของเธอนั้นหายตัวไปท่ามกลางรถมือ2นับร้อยที่มีประวัติไม่ดีนักคนกองหรืออินดีเอ็นกำกับโดยพี่บรรจงปีสันธนกุลวันสุดท้ายของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแฝดภาค2นักแสดงสาวที่รับบทเป็นผีเกิดเสียชีวิตกระทันหันแต่เธอก็กลับมาถ่ายหนังต่อนั่นทำให้เต๋อชินเผือกเอและพิชาต้องทำงานกันท่ามกลางความน่าขนลุกแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง5แพร่งให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์
อย่างที่บอกตอนต้น5แพร่งเนี่ยถูกต่อยอดมาจากความสำเร็จของ4แพร่งและเป็นการหยิบเอาเอลิเมนต์บางอย่างจากข่าวดังตามหน้าหนังสือพิมพ์ในพาร์ทนี้ผมจะชวนทุกคนมาดูถึงเมนไอเดียแล้วก็เบื้องหลังของความน่ากลัวในแต่ละตอนเริ่มที่เหล่าชโอนพี่กอบพุ่มกับเนี่ยก็เป็นพุ่มกับตอนเดียวกันกับยันสั่งตายใน4แพร่งเนาะซึ่งต้องพูดตามตรงว่ากระแสของยันสั่งตายตอนนั้นน่ะส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยชอบด้วยความที่มันจัดทุกทางวิชวลมุมกล้อง CG ก็มีบางที่อาจจะไม่ถูกใจคนดูพอมา5แพร่งพี่กอบก็เลยเปลี่ยนแนวสักหน่อยลดความจัดจ้านเหล่านั้นลงแล้วก็เพิ่มความโฟล์คลอร์เข้าไปความดราม่าจนกลายมาเป็นเหล่าชโอนซึ่งผมบอกตรงๆว่าเป็นตอนที่มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ส่วนตัวผมเนี่ยสนใจมากๆตั้งแต่ประเด็นเรื่องครอบครัวประเด็นสังคมประเด็นด้านความเชื่อวัฒนธรรมซึ่งเอาจริงตอนยันสั่งตายอ่ะผมเห็นก็มีหลายคนชอบนะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขี้ริ้วขี้เหร่อะไรทีนี้มาดูเหล่าชโอนกันหน่อย Opening Scene เป็น Opening Scene ที่ผมรู้สึกชอบมากคือทั้งเปิดตอนแล้วก็เปิดเรื่อง5แพร่งมันก็จะเป็นภาพอีกาเนาะบินสโลว์มาเกาะที่หลักกิโลแล้วก็จะมีเสียงดนตรีผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงซอหรือว่าเสียงปี่ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่แบบโคตรจะพื้นบ้านอะโฟล์คลอร์มันกระตุ้นความน่าขนลุกได้ดีมากๆและอีกาเนี่ยอีกาจริงนะไม่ได้ทำ CG คือเป็นอีกาที่เขาฝึกมานั่นแหละและภาพที่ออกมาคือมันสวยมากอันนี้ชอบจริงๆอีกาจริงแล้วตุ๊กแกในเรื่องซีนนี้ก็จริงที่เกาะอยู่หลังก้าวเนี่ยดูไปน้องก็น่ารักเหมือนกันนะซีนงูกับตุ๊กแกในบาทนี่ก็ของจริงแต่เขาไม่ได้กัดกันจริงๆเนาะพอเขี่ยออกมาจากบาทเขาก็นิ่งไม่ได้ทำอะไรต่อคือน้องถูกฝึกมาแล้วแหละอันซีนนี้ก็ตัวจริงนะตะคงตะขาบเนี่ยอันตรงพิธีในเรื่องเนี่ยมันเป็นประเพณีของภาคใต้เนาะแต่โลเคชั่นที่เขาไปถ่ายคืออุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์จังหวัดกาญจนบุรีวัดในเรื่องก็เป็นวัดกลางป่าเลยที่กาญจนบุรีนั่นแหละอันแท่นเนี้ยเขาก็ไม่ได้สร้างเป็นใหญ่ๆนะมันเป็นอันเล็กๆปกติเลยแต่ที่เห็นสูงๆเนี่ยเขาใช้มุมกล้องช่วยเอาตัวผีเปรตพี่นักแสดงเขาก็แต่งตัวเอาถ่ายเกรนสกรีนขนาดเท่าคนปกตินั่นแหละทีนี้ซาวด์ดีไซน์เสียงเปรตพี่ก๊อฟบอกว่ามันเป็นเสียงวานผสมโลมาผสมม้าแล้วก็มีคนผสมด้วยก็ออกมาแบบที่เราได้ยินกันฉากผีหลอกในกุฏิซีนดีไซน์ของซีนเนี้ยพี่ก๊อฟเขาตั้งใจให้มันเป็นซีนที่ดูเหมือนแบบหนังผีสมัยก่อนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการถ่ายแบบลองเทคคือยาวเลยไม่มีคัทจนจบซีนและนักแสดงทุกคนทำถึงมากนะถึงจะไม่ใช่เมนคาแรคเตอร์อย่างพี่เรพี่อุ๋มอาชุมพรเนี่ยออกน้อยแต่ออกแต่ละซีนคือเอาอยู่หมดและมันไม่ใช่แค่ตอนนี้ด้วยนะนักแสดงทางเรื่องผมรู้สึกว่าแสดงได้ดีมากจริงจะบทน้อยบทมากผมชอบหมดทุกคนเลยอันทีนี้มาห้องเตียงรวมอันนี้ให้อารมณ์เหมือนตอนเหงาเนาะเมนคาแรคเตอร์ขาหักอยู่ในสถานที่ปิดหนีไปไหนไม่ได้แต่ต่างกันที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันดูน่าไว้วางใจกว่าคืออยู่ในโรงพยาบาลเรียกพยาบาลให้ช่วยได้แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีพี่แดนบอกว่าวันนี้ก็มานอนเล่นพอไม่มีซีนที่ถ่ายตอนยืนเลยจะสังเกตนะครับว่านอนทั้งเรื่องขาหักซีนที่เล่นหลายเทคสุดก็คือซีนที่ถูกบีบคอมุมมันจะ close up เนาะถ้าบีบไม่แรงไม่แน่นน่ะมันจะดูไม่สมจริงก็เลยเล่นไป10 กว่าเทคจนเทคสุดท้ายได้ซึ่งเป็นการบีบจริงๆมาดูซีนนี้หน่อยซีนที่ทีวีมันติดซ่าๆเนี่ยคือตอนแรกในทีวีมันคือซิทคอมเรื่องเนื้อคู่ประตูถัดไปแต่พอเอามาตัดต่อแล้วรู้สึกอารมณ์แม่งไม่ได้ว่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นจอซ่าๆแทนตอนแบงค์แพคเกอร์ถือว่าเป็นซอมบี้รุ่นบุกเบิกของไทยเลยนะถัดจากขุนกระบี่ผีระบาดเมื่อปี47อันนั้นจะออกแนวคอมเมดี้หน่อยๆจริงๆก็ไม่หน่อยซึ่งส่วนตัวผมชอบนะตอนเนี้ยสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่ใหม่และแบบจังหวะระทึกมันค่อนข้างดีเสียดายสั้นไปนิดนึงก็มันมีตั้ง5เรื่องเลยเนาะแล้วก็เอาจริงเพิ่งรู้ว่าพี่นักแสดงญี่ปุ่น2คนเนี้ยเขาพูดไทยได้พี่ผู้ชายชื่อยูกิพี่ผู้หญิงชื่ออากิโกะแล้วก็โลเคชั่นที่เขาไปถ่ายกันเนี่ยตอนโบกรถคือกาญจนบุรีส่วนซีนกลางทุ่งรกร้างเนี่ยจะเป็นที่ชลบุรีทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เอ็กซ์ต้าเหนื่อยสุดที่เล่นเป็นซอมบี้ตั้งแต่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนาะกลางแดดร้อนระอุไหนจะคอนแทคเลนส์สีขาวอีกคือเท่าที่ผมจำได้เหมือนมันใส่แล้วมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยปะคือตอนเข้าซีนมันก็ต้องลืมตาตลอดเนี่ยเพื่อให้เห็นตาขาวเป็นซอมบี้ซึ่งเขาตีความว่าซอมบี้เนี่ยเกิดจากยาเสพติดที่ให้แรงงานผิดกฎหมายกินเข้าไปอย่างตอนจบเนี่ยที่กระโดดกัดพระจริงๆเขามีถ่ายไว้อีกซีนนึงคือให้กระโดดกัดป้าคนหนึ่งแทนเพราะกลัวว่ากระโดดกัดพระเนี่ยจะไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ก็เลยเตรียมเอาไว้แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็เป็นซีนที่เราได้ดูกันตอนรถมือ2อันนี้เขาใช้เวลาถ่ายแค่2วันเองนะคือแบบเร็วมากจำกัดมากและซีนนี้ที่มีคนล่วงลงมาเนี่ยเขาก็กระโดดลงมาจริงๆใส่รถแต่มันไม่ได้สูงแต่ดูแล้วก็น่าจะเจ็บอยู่ซีนกลางคืนที่เราเห็นมืดๆเนี่ยจริงๆเขาถ่ายตอนเช้าคือแดดจ้าเลยแต่ด้วยความที่มันจำกัดมันไม่ทันก็เลยต้องถ่ายเขาก็เลยเอาผ้าดำๆมาคลุมรอบเต็นท์แล้วก็ถ่ายกันซึ่งรถทุกคันที่มันเละๆเนี่ยคือรถจริงที่เอามาจากสถานีตำรวจคือเกิดอุบัติเหตุจริงๆเลยพี่นิโคก็บอกว่ายังเห็นของใช้ส่วนตัวอยู่ในรถอยู่เลยรองเท้าแตะหวีอะไรอย่างเงี้ยมีคันนึงเกิดอุบัติเหตุคือตกน้ำยังมีผักติดอยู่เลย
ตอนคนกองส่วนตัวผมชอบตอนนี้ที่มันสนุกแล้วก็มันตลกแบบเสียดสีตัวเองดีอะแฝดภาค2เนี่ยตัวพี่ชาฉันก็ชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบไอเลิฟตอนนี้พี่ชาบอกว่าซีนที่ยากที่สุดก็คือซีนเปิดเรื่องคือมันรั่วเกินและตอนจบหลายคนสงสัยว่าสรุปตายกันหมดไหมมันสโลขนาดนี้เนาะผมว่าทุกคนน่าจะหลบทันน่าจะรอดไม่ใช่ แค่ได้ยินเสียงรถชนไหมภาพตัดแล้วก็เสียงโค้มเนี่ยคือไม่รอดไม่เหลือทีนี้ใน5แพร่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีซีนที่สื่อถึงธีมของเรื่องชัดเหมือน4แพร่งอย่าง4แพร่งมันจะเป็นซีนถนนซีนกุ้งมีเลขอะไรที่มันเป็นเลข4ใช่ไหมแต่กับ5แพร่งเนี่ยไม่ได้มีซีนพวกนั้นสักเท่าไหร่จริงๆมีบางซีนผมแอบเห็นซีนนี้ซีนในหลาชะโอนหลักกิโลเลข55เนี่ยแล้วก็ตอนโทรศัพท์เป้หล่นมันเป็นเวลา5 ทุ่ม 1 นาทีแล้วก็นี่ทะเบียนรถพี่ชาหอหีบพอพานแล้วก็เลข555สื่อถึงธีมของเรื่องอยู่และจากที่ดูเนี่ยมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแทบทุกตอนก็คือเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวกับรถอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งใจไหมแต่อาจจะมองได้ว่ามันสื่อถึงธีมของเรื่องก็คืออย่าง4แพร่งเนี่ยมันจะเป็นถนนใช่ไหมเป็นเส้นทางที่ตัวละครเดินไปจนเกิดหายนะต่างๆแต่กับ5แพร่งอาจจะสื่อถึงพาหนะที่นำพาทุกตัวละครไปสู่จุดที่หวนกลับไม่ได้บนเส้นทาง5แพร่งก็น่าจะมองได้อยู่และซีรีส์นี้มันก็ยังคงมีคอนเนคชั่นพอยต์เล็กๆให้เราได้หาอย่างหลาชะโอนเนี่ยวันที่เป้ปาหินและทำพ่อตัวเองเสียชีวิตคนขับในชื่อตี้ซึ่งแม่ของเป้บอกไอ้ตี้มันก็หนีหายไปละมันจะไปเชื่อมกับตอนห้องเตียงรวมคือตัวละครนี้พี่แดนเนี่ยคือตัวละครชื่อตี้และในห้องเตียงรวมเป็นโรงพยาบาลเดียวกันกับในตอนคนกองตอนแบ็คแพคเกอร์ตอนจบที่ซอมบี้เด็กวิ่งไปกัดพระอันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่คิดว่าก็น่าจะใช่คือเป็นพระที่อยู่ในวัดตอนหลาชะโอนและรถคันนี้ที่อากิโกะขับตอนท้ายมันก็ไปอยู่ในเต็นท์รถของเจนุสในตอนรถมือ2มีหลายคนบอกว่ารถพี่ชาก็ไปอยู่ในเต็นท์ของเจนุสเหมือนกันบางคนบอกว่าอยู่ในซีนแคตตาล็อกซึ่งเอาจริงผมมานั่งไล่ดูเนี่ยผมไม่เห็นนะว่ามันมีคันไหนที่ทะเบียนเหมือนกันอย่างในซีนแคตตาล็อกเนี่ยก็มานั่งอ่านอุบัติเหตุก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกหรือเปล่าและถ้าใครเห็นอะไรมากกว่านี้คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับมาเริ่มกันที่หลาชะโอนอย่างที่ผมบอกวิชวลตอน opening scene เนี่ยชอบมากๆก็จะเปิดมาด้วยอีกาที่กำลังบินมาเกาะหลักกิโลพร้อมซาวด์แบ็กกราวด์ที่เป็นไม่แน่ใจว่าเสียงซอหรือปีเนาะก็ถ้าใครรู้เม้นบอกกันได้นะครับเราก็จะได้เห็นภาพของผู้ชาย2คนแว้นมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็ปาหินใส่กระบะคันหนึ่งจากนั้นหนังก็คัดไปมาที่มีดโกนที่บาดหนังศีรษะของเด็กผู้ชายซึ่งกำลังทำพิธีโกนผมนาคอยู่เด็กคนนี้เนี่ยชื่อว่าเป้ถ้าเราดูจากสีหน้าสีตานะครับก็จะรู้ว่าเป้เนี่ยคงไม่ได้เต็มใจทำสักเท่าไหร่สายตาก็หันไปมองข้างๆเจอแม่กับพ่อเลี้ยงกำลังยืนมองอยู่แม่เนี่ยดูกังวลสุดๆซึ่งการมาบวชครั้งนี้ของเป้นั้นคือการบวชเพื่อหนีความผิดที่คนดูอย่างเราก็เดากันไม่ยากก็คือสิ่งที่เราได้เห็นตอนเปิดเรื่องนั่นเองและหนังก็ได้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเป้เนี่ยไม่ค่อยจะดีนักแม่ก็เดินเข้ามาลาเป้เนาะบอกว่าจะกลับแล้วเป้ก็ไม่ได้พูดอะไรพอแม่หันหลังไปเป้ก็บอกว่าแม่ล้านแม่ที่กำลังจะกลับก็หันควับมาทันทีและไอเด็กเป้นี่ก็บอกว่าพ่อบอกว่าแม่ล้านถึงได้หนีไปอยู่กับไอ้นั่นฟังตรงนี้เราก็พอจะรู้สเตตัสของครอบครัวคร่าวๆนะครับว่าพ่อกับแม่ของเป้เนี่ยน่าจะหย่ากันเป้ก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อฝ่ายเดียวซึ่งเป้นั้นก็รู้สึกขาดความรักความอบอุ่นจากแม่มาโดยตลอดเป้ก็บอกว่าแม่ไม่อยากอยู่กับผมหรอกแม่ไม่เคยรักผมอยู่แล้วนี่โหแม่ได้ยินอย่างนั้นก็พุ่งมาเลยตบหน้าไป1 เพี้ยแล้วก็บอกว่าแกจะพูดยังไงก็ได้พ่อแกจะสอนยังไงจะด่าฉันยังไงก็ได้แต่แกอย่าพูดได้ไหมว่าฉันไม่รักแกทีนี้น้ำตาก็มาเลยแม่ก็บอกอยู่ที่นี่ไม่มีใครหาหนูเจอหรอกลูกไอตี้มันก็หนีไปแล้วพอเรื่องเงียบเนี่ยแม่จะกลับมารับหนูนะลูกนะคือไอตี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุกับเป้นั่นแหละแล้วก็บอกตามตรงว่าซีนนี้พี่อุ่มเอาอยู่มากๆเป็นซีนที่ออกมาสั้นๆแต่อารมณ์แบบอิมแพกมากทั้งเสียใจในสิ่งที่ลูกทำลงไปแต่อีกใจก็รักลูกจะปล่อยไว้ได้ยังไงคนเป็นแม่เนาะยอมทำทุกอย่างไม่ว่าลูกจะเลวแค่ไหนก็ตามพอพี่อุ่มกลับไปเป้ก็เดินไปกับพระในวัดไปยังลานกว้างแห่งหนึ่งเบื้องหน้าก็เป็นแท่นบางอย่างตั้งสูงๆไว้ที่เหมือนเพิ่งจัดงานอะไรกันไปมีของเส้นไหว้ละเกะละกะไปหมดและหลวงตาก็เดินมาบอกว่าหลาวชะโอนชาวบ้านเขาตั้งทำพิธีชิงเปรตกันตั้งแต่บ่ายเนนมาไม่ทันเห็นคนแถวนี้ก็เชื่อเรื่องผีเรื่องสางเนนไม่กลัวใช่ไหมแล้วกล้องก็แพนมาที่หน้าของเป้บ่งบอกเลยว่าไม่เชื่อเลยพอตอนดึกๆเป้นอนอยู่ในกุฏิก็หิวเนาะก็เลยเดินออกไปแล้ววัดเนี่ยมันอยู่กลางป่าเป็นแบบกลางป่าออกไปก็ไม่รู้จะไปหาอะไรกินที่ไหนก็หันไปเห็นเครื่องเส้นที่เลี้ยงเป็ดนั่นแหละก็เลยเอาวะกินอันนี้แหละหยิบซองมาม่ามาแล้วก็ต้มปรากฏว่าหลวงพี่เดินมาเจอพอดีก็สั่งสอนกันไปเกิดการแย่งถ้วยมาม่า
จนน้ำร้อนเนี่ยมันกระเฉาะโดนมือเป้ไอเด็กเป้นี่ก็บอกปล่อยหลวงพี่บอกเราปล่อยแล้วพอเป้ก้มลงมองก็วะปล่อยแล้วจริงๆก็ตกใจแล้วก็ละมือออกปรากฏว่าถ้วยเนี่ยมันลอยอยู่พักหนึ่งแล้วก็ล่วงลงหลวงพี่ก็เดินไปเป้ก็เลยเดินมาตรงเหล่าชะโอนเราก็ได้เห็นร่างบางยืนอยู่และทันใดนั้นแท่นที่มันตั้งของเส้นอยู่เนี่ยมันก็ถูกโยนลงมาเกือบโดนหน้าจังหวะนั้นเป้เห็นก็รีบวิ่งหนีเข้ากุฏิแล้วก็โดนคอมโบเซตผีหลอกหน้าต่างปิดตุ่มตำได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินรอบกุฏิเต็มไปหมดแล้วก็ได้ยินเสียงร้องประหลาดจนเช้ามาหลวงพี่ก็มาเรียกเนียนก็ตื่นแล้วก็พบว่ามือตัวเองเนี่ยมันมีแผลน้ำร้อนลวกอยู่ก็เลยรู้ได้ว่าเมื่อคืนที่เห็นเนี่ยไม่ได้ฝันไปและพาทั้งหมดก็พากันเดินมาตรงแอเรียที่เลี้ยงเป็ดปรากฏว่าก็เห็นเหลาเนี่ยหรืออีแท่นเนี่ยมันพังแบบกระจุยกระจายเลยเขาก็คุยกันว่าพังแบบนี้ต้องเกิดอาเพศแน่ๆตัวเป้เนี่ยยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งเจออะไรแปลกๆแล้วก็มีการทำผิดศีลมากมายนี่ขนาดอยู่ในผ้าเหลืองนะมีการฆ่าตุ๊กแกในกุฏิด้วยตอนนี้เป้แบบทนไม่ไหวแล้วเว้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าสบายกระเป๋ากำลังจะออกจากวัดและหลวงตาหันมาเห็นพอดีก็เลยถามจะไปไหนแล้วก็บอกว่ายังไงก็ขอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนโยมสุวัตเนี่ยเขาฝากเธอไว้กับหลวงพ่อตอนแรกผมคิดว่าสุวัตคือพ่อของเป้หรือคือแม่ของเป้แต่พอดูดีๆตอนที่พี่อุ่มบอกว่าจะกลับก่อนเนี่ยพี่อุ่มเขาพูดว่าพอดีเอาวัดเขามีธุระต้องไปทำผมก็เลยคิดว่าสุวัตน่าจะเป็นพ่อเลี้ยงที่ฝากหลวงตาไว้คือก็แสดงให้เห็นว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยยังมีความเป็นห่วงเป้อยู่นั่นแหละถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆก็ตามตอนแรกเป้ก็ลังเลเนาะแต่ด้วยความที่ไม่เชื่ออะไรพวกนี้ไงแล้วก็เป็นคนดื้อหัวรั้นแถมอยู่ไปก็ผีหลอกไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็เลยผลักหลวงตาล้มแล้วก็เดินไปปรากฏว่าระหว่างทางเดินมาเจอหลวงพี่ก็ไม่รู้นะว่าหลวงพี่พูดอีท่าไหนเป้ก็ยอมเปลี่ยนชุดกลับแล้วก็ทำตามที่หลวงพี่บอกคือการนั่งภาวนาสวดมนต์อยู่ในถ้ำซึ่งซีนระหว่างทางที่เดินเข้าไปในถ้ำเนี่ยผมชอบวิชวลตรงนี้มากเลยคือตอนแรกมันจะเป็นเงาหลวงพี่เนาะเดินผ่านไปปกติแต่พอเป็นเงาเป้เนี่ยมันก็จะยืดออกผิดรูปแปลกๆเป็นการ foreshadowing ถึงตอนจบว่าเป้เนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วก็จะกลายเป็นเปรตในที่สุดหันไปมองตามผนังถ้ำเนาะก็จะมีรูปเปรตมีต้นไม้แหลมๆแล้วก็มีเงาของผู้คนที่ดูทุกข์ทรมานอยู่ที่พื้นซึ่งตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงนรกหลวงพี่เลก็ยื่นบทสวดให้หน้าปกเขียนว่าต่อชะตาอายุเมื่อถึงคาดแคล้วคลาดจากภัยมรณะแล้วหลวงพี่ก็บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เนนคิดเสียว่าสิ่งที่เนนเห็นเคยเห็นและจะได้เห็นมันมีแต่ไม่จริงเนนต้องตั้งสติให้มั่นเป้ก็ทำหน้างงๆอะไรวะแต่ก็ยอมทำตามก็นั่งไปสวดมนต์คาถาไปหลวงพี่เลก็เดินออกไปแล้วและตรงนี้หนังก็เผยให้เราได้เห็นนะครับถึงต้นตอความผิดบาปที่แท้จริงตอนต้นเรื่องที่เป้กับตี้ก่อเหตุปาหินน่ะรถกระบะที่เคราะห์ร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตนั่นก็คือพ่อของเป้เองณจุดนี้เราก็จะได้รับรู้ถึงกรรมแต่ละอย่างของเป้นะครับตั้งแต่ฆ่าพ่อด่าแม่ทำร้ายพระสงฆ์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแถมฆ่าตอนอยู่ในผ้าเหลืองอีกผิดศีลไปแย่งเครื่องเส้นเป็ดกินอีกตอนดึกๆและตอนนี้ดูเหมือนหลวงตากับหลวงพี่เนี่ยน่าจะรู้ว่าคืนนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับเป้หลวงตาถึงกับเอ่ยขึ้นมาว่าขอให้พ้นคืนนี้ไปก่อนแต่แน่นอนว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมยังไงเป้ก็จะต้องได้รับวิบากกรรมเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้อยู่ดีซึ่งระหว่างสวดแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์วันที่พ่อตายเนี่ยจู่ๆเทียนก็ดับแล้วก็มีเสียงแปลกๆดังในถ้ำรอบเต็มไปหมดเลยเป้ทนไม่ไหวเปลี่ยนชุดวิ่งออกมาจากถ้ำจังหวะนั้นฝั่งหลวงตาหลวงพี่แล้วก็พารูปอื่นก็กำลังสวดมนต์กันอยู่มีสายศีลพันรอบเลยเหมือนกำลังทำพิธีอะไรสักอย่างและเป้ที่วิ่งออกมาก็ไปสะดุดสายศีลที่ล้อมอาณาเขตตรงนั้นไว้จนล้มเป็นตอนเดียวกันกับสายศีลในพิธีถูกเปลวไฟจากเทียนไหม้จนขาดและหลวงตาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของกรรมแล้วล่ะเป้วิ่งออกมาก็หยุดอยู่กลางป่าแล้วก็ได้ยินเสียงใครบางคนอยู่รอบๆตัวเขาก็เลยทำอย่างที่เขาเคยชินจะทำมาตลอดนั่นก็คือการปาหินใส่ปาออกไปก้อนแรกเงียบปาไปก้อนที่2ทุกอย่างก็เงียบกำลังจะหยิบก้อนที่3มาปาปรากฏว่าหินน่ะมันถูกปากลับมาปักจนปักที่3ปักที่4คือสภาพดูไม่ได้มากซีนนี้เป็น practical effect ที่สมจริงนะดูแล้วรู้สึกแบบและด้วยอะไรบางอย่างในใจเนาะเป้ก็คานไปหยิบโทรศัพท์ที่ตกอยู่ที่พื้นมาโทรหาแม่แล้วก็บอกแม่ว่าแม่เป้ขอโทษแล้วก็ร้องไห้แต่สิ่งที่แม่ได้ยินนั่นก็คือเสียงแหลมแปลกๆไม่ใช่เสียงของเป้ซึ่งเด็กคนนี้ก็เริ่มสำนึกผิดบอกพ่อผมขอโทษพ่อแล้วจู่ๆตัวของเป้เนี่ยก็เริ่มยืดออกนิ้วเริ่มยาวมือใหญ่ขึ้นแล้วก็สูงจนเสียดฟ้าก็คือกลายเป็นเป็ดนั่นเองเป็น ending scene ที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง impact กับอารมณ์อยู่นะซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะใครมาปาหินใส่ทำไมอยู่ๆตัวยืดผมมองว่ามันเป็นการเปรียบเปรยมากกว่าสิ่งที่เป้ได้กระทำลงไปหรือกรรมที่เขาได้ก่อเนี่ยได้ย้อนกลับมาหาเขาในตอนจบแล้วก็กลายเป็นเปรตก็คือการได้รับผลกรรมนั้นตามความเชื่อหลักพุทธเรานั่นเอง
และก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องกรรมผมขอเริ่มด้วยสิ่งนี้ก่อนคือคำว่าหลาวชะโอนหลาวชะโอนคืออะไรจริงๆแล้วมันคือชื่อต้นไม้คนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าล่าโอนฉันอ่านถูกไหมเนี่ยก็คำนี้มันก็จะมีพันธุ์ของมันเนาะแตกต่างกันไปลักษณะต้นก็จะสูงชอบไปขึ้นอยู่ตามเขาตามป่าสมัยก่อนด้วยความมืดชาวบ้านเห็นก็จะมองผิดคิดว่าเป็นเปรตด้วยความที่ต้นมันสูงด้วยและลำต้นของหลาวชะโอนเนี่ยจะแข็งแรงมากก็เลยนิยมเอามาทำเสาซึ่งเสาที่ทำตอนการชิงเปรตเนี่ยช่วงเทศกาลศาสตร์เดือน10ก็ทำมาจากต้นหลาวชะโอนนี่แหละทีนี้มาพูดถึงเทศกาลศาสตร์เดือน10ของภาคใต้นิดหนึ่งศาสตร์เดือน10เป็นประเพณีประจำปีของเมืองนครคือจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะจัดในช่วงแรม13 ถึง 15 ค่ำเดือน10ชาวเมืองนครเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าเป็นวันทำบุญพิเศษเพื่ออุทิศบุญแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็จะมีความเชื่อว่าวันแรม1 ค่ำเดือน10เนี่ยเป็นวันแรกที่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับเหล่านั้นจะได้รับการอนุญาตให้กลับมาหาญาติพี่น้องและครอบครัวซึ่ง15 ค่ำเดือน10จะเชื่อว่าเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่ได้บนโลกมนุษย์แล้วมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเตรียมกันนะครับก็คือหมับคำนี้มันแปลว่าสำรับหมายถึงที่บรรจุเสบียงอาหารขนมต่างๆเพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์ให้เพียงพอต่อการฉันช่วงฤดูฝนแล้วก็เชื่อว่าเป็นการทำบุญที่อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วและไปอยู่ในแดนเปรตการจัดหมับเขาไม่ได้มีกำหนดไว้ว่าต้องเป็นภาชนะอะไรใส่จะเป็นกระจาดกะละมังถาดถังหรือกระบุงก็ได้แต่ที่ควรมีคือข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงพืชผักผลไม้ขนมซึ่งเขากำหนดไว้เลยว่าต้องมี5อย่างคือขนมพองขนมลาขนมกงขนมบ้าแล้วก็ขนมดีซัมนอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวกเครื่องอุปโภคเช่นไม้ขีดไฟธูปเทียนแปรงสีฟันยาสีฟันยาสามัญแล้วก็จะมีดอกไม้มีภาชนะพวกจานชามซ่อมช้อนและที่ขาดไม่ได้คือน้ำนอกจากจะให้พระฉันแล้วเขาก็ยังเชื่อกันว่าเป็นการให้เปรตได้ดื่มกินแก้กระหายแล้วก็จะมีการสวดมาติกาบางสกุลเป็นการสวดบำเพ็ญทักษิณานุปทานก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนั่นแหละทีนี้เขาก็จะมีการตั้งเปรตคือนอกจากหมับที่จัดให้พระสงฆ์เนี่ยเขาจะจัดข้าวของเครื่องเสบียงของแห้งอีกหรืออาจจะเป็นของที่บรรพบุรุษชอบใช้ชอบกินสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่พวกยาสูบใบจาและที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมเดือน10ซึ่งแต่ละชนิดจะมีความหมายแทนสิ่งต่างๆที่เอาไว้ให้บรรพบุรุษได้ใช้สอยในปรโลกเช่นบางชนิดจะเป็นการแทนเสื้อผ้าบางชนิดแทนเรือบางอย่างก็จะแทนเครื่องประดับแทนของเล่นอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เวลาตั้งเปรตเนี่ยเขาจะใช้ที่ไกลจากศาลาบำเพ็ญบุญส่วนมากก็จะใช้ตรงลานกว้างของวัดซึ่งก็จะมีส่วนที่ไปตั้งเปรตตามที่รกร้างหรือว่าชายป่าช้าคือตามความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเปรตบางคนพิการผิดแปลกไปจากทั่วไปทำให้เข้าศาลาหรือว่าขึ้นมาบนศาลาไม่ได้ก็จะคอยรับส่วนบุญอยู่ตามที่เหล่านี้ซึ่งการตั้งเปรตเขาจะไม่ตั้งบนพื้นดินนะครับก็จะมีอะไรรองปูไว้บางที่ก็จะเป็นการตั้งศาลาเตี้ยๆแทนแล้วที่เราเห็นในหนังล่ะที่สูงๆเนี่ยมีคนแย่งกันคือยังไงทำไมต้องชิงเปรตคือจริงๆแล้วการชิงเปรตเนี่ยเป็นชื่อกิจกรรมจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในเทศกาลบางมุมเขาจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอตั้งเปรตเสร็จปุ๊บก็จะมีคนยากจนมารอเครื่องเส้นแล้วก็จะแย่งกันของกินของใช้พวกนั้นก็อาจจะเกิดการตำหนิกันว่าคนพวกนี้ชิงเปรตเป็นมุมมองที่คิดว่าคำว่าชิงเปรตเกิดขึ้นมาซึ่งตามความเชื่อแล้วณปัจจุบันเนาะเขาเชื่อว่าของที่เอามาเส้นพวกนี้ของที่อยู่ในพิธีการตั้งเปรตเนี่ยเป็นของที่มงคลมีกุศลแรงพอเสร็จพิธีเขาก็เลยไปแย่งกันมาอันที่เป็นตั้งสูงแบบในหนังเนี่ยเขาเรียกว่าล่าเปรตซึ่งตอนแรกก็จะตั้งกันเตี้ยๆปกติเป็นเหมือนศาลขึ้นมานั่นแหละมีเสา4 ต้นอะไรเงี้ยแต่พอเกิดกิจกรรมชิงเปรตขึ้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนให้ล่าเปรตเนี่ยมันสูงบางทีก็เอาน้ำมันมาฉโลมตรงเสาเนี่ยให้มันขึ้นยากคือเวลามีน้ำมันเนาะแน่นอนคนเดียวปีนไม่ได้ต้องมีหลายคนช่วยกันก็เป็นเหมือนกุศโลบายเป็นการแฝงคติธรรมแล้วกันให้เกิดความสามัคคีเป็นการเพิ่มความสนุกสนานให้กิจกรรมทีนี้มาถึงคำว่ากรรมแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากรรมคือการกระทำก็จะมีกรรมดีกรรมชั่วว่ากันไปซึ่งแบ่งง่ายๆ3อย่างคือกายกรรมวจีกรรมแล้วก็มโนกรรมทางพุทธเราเนี่ยบอกว่ามีกรรมแล้วอีกสิ่งหนึ่งคือกรรมวิบากคือผลของกรรมทำกรรมดีก็ได้ผลดีทำกรรมไม่ดีก็ได้ผลชั่วไปอีกอย่างหนึ่งที่พุทธเราเชื่อก็คือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวเองคือเราทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมที่เราทำแล้วก็เป็นเจ้าของกรรมวิบากหรือผลของกรรมเหล่านั้นด้วยไม่มีทางหนีพ้น
พ้นไม่มีทางเอากรรมที่เราทำเนี่ยไปปาใส่คนอื่นได้แน่นอนเหล่าชาโอนตัวละครเป้เนี่ยเป็นเจ้าของอกุศลกรรมหลายอย่างมากตั้งแต่ฆ่าพ่อด่าแม่คิดไม่ดีกับพ่อเลี้ยงมั่งทำร้ายร่างกายหลวงตาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกกรรมวิบากของเป้ก็คือทำให้เป้ต้องมาบวชต้องหนีจากสังคมมาอยู่ในที่ที่ไม่อยากอยู่ต้องถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำต้องหนีตำรวจถ้าโดนจับได้ก็ต้องเข้าคุกและตอนสุดท้ายที่กลายเป็นเปรตนั่นก็ด้วยซึ่งจริงๆแล้วคำว่าเปรตในคำภาษาสันสกฤตนะครับมันจะแปลว่าไปแล้วหรือผู้ไปก่อนซึ่งหมายถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองแต่ในอีกแง่ด้านความเชื่อเขาจะหมายถึงสัตว์ในภพภูมิหนึ่งที่เรียกว่าเปรตภูมิถือเป็นภูมิที่ทุกข์มากเป็นแดนทุกข์ที่ถ้าสัตว์ใดได้อยู่จะต้องตกทุกข์ได้ยากได้รับความลำบากที่สนองหรือว่าเกิดขึ้นมาจากกรรมที่ตัวเองก่อก็จะส่งผลให้เปรตตนนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันไปมันก็จะมีประเภทของเปรตเยอะแยะมากมายเนาะคือตามความเชื่อพุทธเนี่ยจะบอกว่าคนเราตายไปแล้วจิตจะไปเกิดทันทีขึ้นอยู่กับว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเราคิดถึงอะไรเราจะไปเกิดเป็นสิ่งนั้นบางคนก็อาจจะสงสัยว่าสมมุติถ้าเราทำชั่วมาทั้งชีวิตล่ะไม่เคยฝึกจิตอะไรกับเขาหรอกแต่จิตสุดท้ายนึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆเราก็จะได้ไปเกิดในที่ดีๆหรอคือถ้าเรามองในมุมตามหลักนี้เนาะมันก็คงเป็นแบบนั้นแหละแต่ถ้าเรามองตามความเป็นจริงตัวละครอย่างเป้เนี่ยคือตัวอย่างหนึ่งที่ผมจะยกมาเป้ทำเรื่องไม่ดีมาเยอะแยะมากมายอย่างที่ทุกคนรู้และในตอนจบที่โดนปาหินใส่เนี่ยซึ่งก็เป็นการสื่อถึงกรรมวิบากทุกคนเห็นกันแล้วเนาะว่าเป้ไม่มีกระจิตกระใจจะนึกถึงอะไรดีๆเลยนึกถึงแต่สิ่งที่ทำมาสิ่งไม่ดีที่เคยทำไว้กับพ่อแล้วก็ขอโทษพ่อแล้วก็ไปนึกถึงสิ่งไม่ดีที่ทำไว้กับแม่แล้วก็ขอโทษแม่ในมุมนี้นะผมมองว่าโดนปาหินใส่ขนาดนั้นน่ะก็คงตายแหละซึ่งตามความเชื่อตายแล้วไปเกิดเลยตามจิตสุดท้ายและจิตสุดท้ายของเป้นึกถึงแต่กรรมที่ตัวเองก่อเพราะฉะนั้นเป้ก็เลยเกิดกลายมาเป็นเปรตตามหลักความเชื่อนี้ผมว่ามันเอามาอธิบาย ending scene ตอนนี้ได้ค่อนข้างดีอยู่และถ้าเรามองย้อนมาที่ตัวเราเนาะถ้าเราเป็นเป้คือทำเลวมาทั้งชีวิตก่อนจะตายตอนเนี้ยเราจะนึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้หรือเปล่าห้องเตียงรวมเปิดมาด้วยตัวละครอย่างตี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับว่าเนี่ยคือตี้ที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พาให้เป้ในตอนเหล่าชะโอนก่อเหตุเราก็หนีออกมาปรากฏว่าวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุทำให้ตี้เนี่ยขาหักเราก็ต้องแอดมิดใส่เฟือกตี้ก็ขอห้องพิเศษเดี่ยวไปแต่ปรากฏว่าห้องเต็มเนี่ยก็เลยได้มานอนห้องพิเศษรวมแทนคือถ้าเป็นวอร์ดรวมปกติคนไข้เขาจะแบบ 20-30 เตียงอะแต่อันนี้ห้องพิเศษรวมเนาะก็จะมีประมาณ5เตียง3เตียงก็แล้วแต่ที่ไปพยาบาลก็บอกว่าข้างนี้เตียงเสียส่วนเตียงนี้เนี่ยรอแค่ญาติมาดูใจค่ะเขาก็กั้นม่านเอาไว้เนาะเห็นแค่ปลายขาของลุงปรากฏว่าพยาบาลจะเข้ามาให้ยาคือตอนแรกมองไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามี IV fluid หรือว่าสารน้ำแขวนอยู่ตรงนี้ซึ่งคนไข้สเตตัสแบบลุงเนี่ยเขามักจะออนล็อกเอาไว้พูดง่ายๆคือเป็นตัวเหมือนข้อต่อเวลาเราแทง IV cat ใช่ไหมแทงเข็มคาไว้เขาก็จะเอาข้อต่อมาเสียบต่อจากส่วนที่เป็นเข็มแล้วมันก็จะมีจุกเปิดปิดเวลาจะให้สารน้ำให้ยาอะไรทางหลอดเลือดดำเนี่ยเขาก็จะต่อเข้าไปตรงนี้นั่นแหละไม่ต้องมาคอยแทงเส้นคนไข้ใหม่ถึงเรานึกอยากจะแทงใหม่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้เข็มแบบนี้หรอกเขาจะใช้อีกแบบนึงมากกว่ายิ่งตรงหลังมือในเข็มอย่างนี้คือเข้าใจว่าหนังต้องการวิชวลที่แบบฟันแทงไม่เข้าเข็มจิ้มเข้าไปถึงขั้นหักอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นซีนนี้อันนี้ก็เข้าใจได้กลับมาที่สตอรี่ของเราพูดซะยาวเลยฉันก็ตาตี้เนี่ยพื้นฐานน่าจะเป็นคนที่สอดรู้อยากเห็นมากพอควรก็จะหันมองอยู่ตลอดลุงเป็นยังไงว่าหน้าตายังไงแอบเอาเสาน้ำเกลือไปเขี่ยบ้างเขี่ยม่านออกจะได้เห็นและจังหวะที่พยาบาลแทงเข็มและเข็มมันหักตาตี้นี่ก็นอนมองอยู่ตลอดจนพยาบาลออกไปเขาก็เอาโทรศัพท์เครื่องนึงขึ้นมาดูก็หลายคนบอกว่าเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวกับที่เป้ใช้ตอนเหล่าชะโอนซึ่งซีนนี้เห็นแล้วก็แอบขัดใจนิดนึงคือปกติเวลาแทงเข็มคา IV ไว้เนี่ยหลายคนน่าจะพอนึกออกเนาะปลายเข็มมันจะจิ้มเข้าหาตัวเราคือมันจะจิ้มไปทางนี้จะไปในไดเรกชันเดียวกันกับบัตรโฟจะไปในทิศทางเดียวกันกับการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดดำถ้าเห็นภาพง่ายๆคือจุดหมายปลายทางของมันเนี่ยคือเลือดไหลเข้าหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าเราแทงแบบปกติที่ผมพูดไปเนี่ยไดเรกชันหรือทิศทางมันก็จะโฟลว์ไปทางนี้ทางเดียวกับเลือดก็เป็นเหตุผลซัพพอร์ตที่เราแทงเข็มมาทางนี้เนาะเพราะถ้าแทงแบบนี้คือมันสวนบัตรโฟมันอาจจะเกิด complication หรือภาวะแทรกซ้อนได้เอาจริงถามว่ามันไหลไปได้ไหมได้ให้ยาให้สารน้ำเนี่ยมันได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันมันก็ไหลเข้าไปในเลือดเหมือนกันแต่ทุกคนลองนึกภาพน้ำวนมันจะไปต้านแรงของบัตรโฟต้านแรงไหลของเลือดผนังหลอดเลือดตรงนั้นมันก็อาจจะเสียหายได้อาจจะทำให้เส้นแตกเส้นลีกอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่เราแทงเข็มตามทิศของบัตรโฟการไหลเวียนของเลือดก็คือไปทางนี้เข้าหาหัวใจนั่นเองก็กลับมาที่สตอรี่ของเราอีกรอบนึง
ก็ตี้เนี่ยอยากรู้อยากเห็นชะโงกมองจังหวะนั้นมีญาติไปเยี่ยมแล้วก็เรียกคุณลุงว่าอาจารย์แล้วก็มีการพูดถึงลูกศิษย์ลูกหาเอาหมากพลูมาวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียงแล้วก็มีการยืนล้อมพนมมือสวดมนต์ตี้ก็มองคือไม่ได้แอบมองด้วยไงนอนมองเลยทำอะไรกันวะด้วยความอยากรู้เนาะจนหนึ่งในลูกศิษย์เนี่ยเดินมาปิดม่านและแน่นอนว่าคืนนั้นเขาก็ไม่รอดก็โดนผีลุงหลอกจนบอกพยาบาลว่าขอย้ายห้องได้ไหมพยาบาลบอกไม่ได้จริงๆห้องมันเต็มค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ออกแล้วนะคะใจเย็นก่อนคือด้วยความกลัวเนาะก็เลยนั่งสวดมนต์แม่งเลยแต่ก็ทำอะไรลุงไม่ได้หรอกเจอไปอีกดอกตี้ก็โวยวายบอกไม่เอาแล้วเว้ยจะออกจากห้องดิ้นจนเจ้าหน้าที่ต้องมาจับพยาบาลก็ช่วยกันจับแล้วก็เอายามาปักฉึกตี้ก็สลบหลับไปคือจะบอกก่อนว่าในโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยไม่มีพยาบาลคนไหนโหดร้ายขนาดปักยาคนไข้แบบนี้นะฉึกอย่างเงี้ยอันนี้เห็นหนังหลายเรื่องทำของจริงไม่มีใครยืนมางางแล้วก็ปักฉึกอย่างนี้นะอันนี้ขอยืนยันก็คืนนั้นลุงก็มาหาอีกรอบมายืนเหยียบอกบีบคอแล้วก็อ้วกใส่หน้าปรากฏว่าเช้ามาตี้สะดุ้งตื่นก็ทำหน้างงๆหน่อยส่วนลุงเนี่ยเสียชีวิตแล้วมีเจ้าหน้าที่มาเข็นศพออกไปเขาก็ลงมานั่งอยู่ข้างเตียงแล้วพยาบาลอีกคนนึงก็เดินมาถอดสายน้ำเกลือเนาะจังหวะกำลังจะถอดออกเนี่ยอยู่ๆเขาก็หันมาตะคอกเลยอีดอกมึงอย่ามาแตะตัวกูนะพยาบาลก็อึ้งจนพี่พยาบาลอีกคนเดินเข้ามาเห็นหน้าปุ๊บก็รู้ได้ทันทีเธอก็ก้มลงกราบและเกิดเป็น ending scene ที่บ่งบอกว่าลุงนั้นได้ยึดร่างของตี้มาแล้วเรียบร้อยก็เป็นอันจบห้องเตียงรวมคือจบแบบนี้สงสัยเหมือนกันนะว่าลุงเนี่ยทำแบบนี้มาแล้วกี่คนที่ผมหมายถึงคือร่างนี้ที่นอนอยู่ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ร่างต้นของลุงก็ได้ร่างต้นอาจจะเป็นใครสักคนที่พอสังขารไม่ไหวแล้วอ่ะจะตายก็มานอนที่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็รอคนมานอนเตียงข้างๆจากนั้นค่อยมายึดร่างเอาโดยมีเหล่าลูกศิษย์ซึ่งเยอะแยะมากมายในโรงพยาบาลแห่งนี้รวมไปถึงพยาบาลคนนี้ด้วยก็เป็นหนึ่งในนั้นคอยช่วยเหลือทำพิธีย้ายร่างให้กับตาคนนี้ถ้ามองแบบนี้ผมก็ว่ามองได้เหมือนกันนะก็ไม่มีใครรู้เนาะทีนี้มาถึงสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของความเชื่อถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องไสยศาสตร์ร่างทรงการบูชานับถือผีที่มีมานานในสังคมบ้านเราจะเห็นนะครับว่าแม้แต่เซตติ้งที่ควรจะมีตรรกะมีเหตุผลควรจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดอย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็ถูกแทรกซึมแล้วก็เต็มไปด้วยความเชื่อเหล่านี้แกดูลูกศิษย์เยอะมากขนาดบุคคลที่ควรมีพื้นฐานของวิทยาศาสตร์มากที่สุดอย่างพยาบาลคนนี้เนี่ยก็ยังเป็นลูกศิษย์ลุงกันเลยเป็นสิ่งที่สะท้อนได้ค่อนข้างชัดแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนไอ้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยก็ไม่เคยหายไปจากสังคมบ้านเราและในแง่ของการแพทย์นะครับเขาก็จะมีการศึกษาสิ่งเหล่านี้ด้วยที่มันสัมพันธ์กับสุขภาพของชุมชนหรือสังคมเราจะเรียกว่า medical anthropology หรือมนุษยวิทยาการแพทย์มันจะเป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพความเจ็บป่วยการแพทย์กับมิติด้านสังคมและวัฒนธรรมคือเขาจะมองว่าการที่คนคนหนึ่งป่วยเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุแค่เฉพาะเชิงชีววิทยาแต่มองว่าจะมีปัจจัยด้านความเชื่อบริบททางวัฒนธรรมหรืออะไรเหล่านั้นเข้ามาเกี่ยวด้วยพูดง่ายๆคือไม่ได้มองแค่ด้านเดียวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะตอนที่ฝึกงานเนี่ยก็มีเหมือนกันที่อันนี้เบสิกเลยคือคนไข้บางคนจะบอกว่าอยากตักบาตรอยากทำบุญอยากฟังเสียงพระสวดบางวอร์ดเขาก็จะมีการเชิญพระเข้ามาเป็นช่วงๆมีการสวดมนต์อะไรกันไปอันนี้เจอได้เพราะเราเป็นคนพุทธเนาะถ้าตามเซตติ้งโรงพยาบาลต่างจังหวัดหรือคนไข้ที่มาจากต่างจังหวัดอ่ะก็จะแอดวานซ์หน่อยเช่นคุณยายคนหนึ่งแอดมิดพออยู่ไปหลายวันเข้าแกถามว่าอยากให้ที่บ้านเนี่ยมารำผีฟ้าให้ผมไม่แน่ใจว่าผีฟ้าหรือผีแถนอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละนานละซึ่งบทบาทของบุคลากรทางการแพทย์เนาะโดยเฉพาะพยาบาลเนี่ยทำยังไงปล่อยไปเลยไร้สาระหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะจริงๆพยาบาลวิชาชีพเนี่ยมีอีกบทบาทหนึ่งในการดูแลคนไข้ก็คือการดูแลด้านสปิริตชัวลหรือจิตวิญญาณความเชื่อที่คนไข้นับถือสิ่งที่คนไข้ร้องขออะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้างเราจะ flexible เราจะยืดหยุ่นยังไงได้บ้างสิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยมันขัดกับตัวโรคหรือว่าหลักปฏิบัติอะไรไหมทำแล้วคนไข้จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงถ้าคนไข้ปากขอมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือปรึกษาทีมในวอร์ดว่าเอายังไงจะทำยังไงมีข้อจำกัดอะไรบ้างยิ่งถ้าเป็นวอร์ดรวมที่คนไข้เยอะๆเราก็ต้องคำนึงถึงคนไข้คนอื่นด้วยเนาะก็เป็นอีกมิติที่ผมคิดว่ามีความสำคัญนะคือเราต้องมีใจฟังคนไข้ด้วยไม่ใช่จะยึดแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวซึ่งสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ patient safety หรือความปลอดภัยของคนไข้อย่างในเรื่องเนี่ยถ้าพยาบาลคนนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์แต่อยู่ๆญาติมาบอกว่าอยากสวดมนต์ให้คุณลุงเนี่ยทำได้ไหมมายืนล้อมเตียงกันอย่างนี้เลยแล้วก็ยืนสวดมนต์กันทำได้ไหมจริงๆก็ทำได้แต่อาจจะต้องบอกหน่อยว่าให้ลดวอลลุ่มหน่อยให้สวดเบาๆหน่อยเพราะมีคนไข้คนอื่นอยู่ด้วยคือตี้เนี่ยนอนอยู่ข้างสมมุติถ้าเราเป็นตี้มานอนข้างเตียงเงี้ยลุงโหใกล้ตายแล้วอยู่ๆมีญาติมายืนสวดมนต์บทสวดอะไรก็ไม่รู้เสียงดังเราเห็นภาพอย่างนี้เราคงไม่สบายใจเท่าไหร่เนาะพอวิชวลที่ออกมาเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นอีกบทบาทอีกมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ผมชวนให้ทุกคนได้รู้จักกันทีนี้ถ้าเราลองมองในแง่สังคมวิทยาผมมองว่าลุงเนี่ยเป็นภาพแทนของวัฒนธรรมหรือความเชื่อเดิมๆพูดในอีกแง่คือ
ความเป็นคนรุ่นเก่าๆอย่างตี้เนี่ยคือเจนใหม่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า cultural reproduction จะหมายถึงการผลิตซ้ำทางวัฒนธรรมเป็นการถ่ายทอดค่านิยมความเชื่อบรรทัดฐานจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านี้บางอย่างมัน transfer ได้เนาะเป็นเรื่องดีแต่บางอย่างก็อาจจะไปขัดกับหลักความเชื่อขัดกับค่านิยมหรือบรรทัดฐานของอีกเจเนอเรชันหนึ่งซึ่งถ้ามันขัดกันปุ๊บก็จะเกิดการต่อต้านไม่ยอมรับอะไรพวกนั้นเหมือนกับตี้ในเรื่องนี้แหละซึ่งตอนจบของตอนนี้ท้ายที่สุดแล้วตี้ก็โดนยึดร่างไปโดนยึดทุกอย่างไปถูกครอบงำไปด้วยค่านิยมความเชื่ออีกแบบหนึ่งและการที่เราตีความในกรอบนี้เนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่านี่คือ cultural reproduction ที่เกิดจากการบังคับและไม่ยินยอมของอีกเจเนอเรชันหนึ่งหรือจะว่าตรงๆในมุมของการเมืองการปกครองก็คือมันสื่อได้ถึงการสืบทอดอำนาจบางอย่างในสังคมบ้านเราที่มีโครงสร้างมีรากฐานมานานมองแบบนี้ก็มองได้เช่นกันอย่างหนังมันฉายปี52เนาะปีใกล้ๆกันก่อนนั้นคือปี49ที่เกิดรัฐประหารแล้วก็ถูกปกครองอยู่กับอำนาจเหล่านั้นมาหลายปีแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแต่ก็ยังมีช่องโหว่เล็กๆให้สืบทอดอิทธิพลเหล่านั้นอยู่ก็เป็นการตีความที่แล้วแต่คนอันนี้ผมพูดในแง่สังคมการเมืองการปกครองก็มองแบบนี้ได้เหมือนกันมาถึงแบ็คแพคเกอร์เป็นเรื่องราวของคู่รักชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่งที่กำลังโบกรถข้างทางกลับกรุงเทพตอนแรกก็ไม่มีคนจอดหรอกจนผู้ชายเนี่ยเอาแบงค์พันออกมาโชว์รถพ่วงคันหนึ่งก็จอดรับขึ้นมาปุ๊บก็เจอคนขับแล้วก็เด็กรถที่ดูจะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยมีเสียงโครมคามเคาะดังขึ้นที่ด้านหลังในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยตาคนขับนี่ก็หักเลี้ยวเข้าข้างทางเลยเป็นที่รกร้างพอจอดปุ๊บก็เปิดดูปรากฏว่าเจอเข้ากับกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายที่กลายเป็นศพไปแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่บอกเราว่า2คนนี้กำลังขนส่งแรงงานต่างดาวเข้าไทยไปผิดกฎหมายเนาะแต่น่าจะด้วยอากาศที่ร้อนไม่มีที่ระบายอากาศก็เลยทำให้ขาดออกซิเจนจนเสียชีวิตทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจเอาศพลงมาเอามากองกันไว้แล้วก็กะจะขับหนีนั่นแหละแต่เด็กรถแต่แน็กเดินไปที่ศพนึงและผ่าท้องหยิบเอาบางอย่างออกมาตอนนี้หนังก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าไม่ใช่แค่แรงงานที่ผิดกฎหมายสิ่งที่อยู่ในท้องของคนเหล่านี้ก็เช่นกันนั่นคือยาเสพติดที่แน็กตั้งใจขนมากับแรงงานต่างด้าวคืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าของจริงมีการขนแบบลักษณะนี้ไหมเลยสงสัยว่าถ้าขนแบบเนี้ยสุดท้ายปลายทางแล้วมันเอาออกมายังไงอันนี้สงสัยจริงๆเพราะว่าพอกินเข้าไปไฮโดรคลอริกในกระเพาะเนี่ยมันกัดแทบจะเละหมดเลยอะมันใส่บรรจุภัณฑ์อะไรเข้าไป อันนี้อยากรู้ถึงใส่เข้าไปได้เอาออกมาแล้วไงล้างน้ำเหรอ อันนี้ไม่รู้ก็เลยสงสัยพอตาลุงคนขับรู้ว่าไอเด็กรถเนี่ยมันขนยามาด้วยก็ตบสั่งสอนกูบอกแล้วใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับพวกมันบอกไม่ฟังตบพวกจังหวะนั้นคนญี่ปุ่น2คนนี้ด้วยความสงสัยเลยลงมาเห็นกองศพเหล่านี้ยูกิผู้ชายเนี่ยก็เลยจัดการแย่งปืนมาแล้วก็ขู่ทั้งคู่แต่หารู้ไหมว่าข้างหลังคือศพที่ลุกขึ้นแล้วก็กำลังเดินตรงมาหาจากนั้นก็โดนกัดเข้าที่คอน้ำแดงกระฉูดทั้งหมดก็พากันวิ่งตาลุงนี่ขึ้นรถไปก่อนเลยขับไปเลยแน็กก็กำลังจะหนีแต่ตัดสินใจพาผู้หญิงไปด้วยอากิโกะเนี่ยวิ่งหนีตายกันมาซอมบี้ตามกันมาเป็นฝูงเลยส่วนตัวผมชอบฉากนี้มากเพราะว่ามันลุ้นดีก็พอปิดประตูท้ายรถได้ปรากฏว่ารถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำทั้งคู่สลบไปสักพักตื่นมาก็เห็นแต่พวกซอมบี้ที่แบบแน่นิ่งไปแล้วบางส่วนอีที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้แน็กเดินออกไปข้างนอกก็คือมืดหมดแล้วไปดูก็เจอศพพี่คนขับเนี่ยอยู่หน้ารถโดนซอยไปครึ่งตัวระหว่างนั้นอากิโกะก็เจอเข้ากับเด็กคนนึงที่ดูจะเป็นมนุษย์ปกติตอนนั้นจู่ๆมีรถขับมาแบบชวัดเฉวียนเลยแล้วมาจอดอยู่ใกล้ๆแน็กก็เลยเดินไปดูแล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ขับมาเนี่ยคือเรือดำมือแล้วจังหวะนั้นหนังก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าเด็กคนนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่มนุษย์แน็กพยายามบอกอากิโกะแล้วแต่ด้วยกำแพงทางภาษาทำให้อากิโกะไม่เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจยิงอีกคนตายไปจากนั้นก็พากันขับรถออกมานำไปสู่ฉากจบที่พอเช้ามาปุ๊บอากิโกะขับมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งหันไปข้างๆก็ได้รู้ความจริงว่าเด็กเนี่ยเป็นซอมบี้แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นแต่เธอไม่รอดเด็กซอมบี้ก็ลงมาแล้วก็วิ่งกุกกักไปกัดคอพระที่กำลังบิณฑบาตอยู่ตรงนั้นก็เป็นอันจบแบ็คแพคเกอร์ทีนี้มาดูประเด็นแรกที่เราเห็นได้ชัดตอนแบ็คแพคเกอร์เนี่ยจะสะท้อนปัญหาทางสังคมเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายแล้วก็ปัญหายาเสพติดขอพูดเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายก่อนต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ผมจะชวนดูอย่างแรกคือเรื่องค่าแรงทุกวันนี้ค่าแรงรายวันขั้นต่ำยังไม่ถึง500 บาทเลยซึ่งแรงงานไทยแน่นอนทุกคนให้ความสำคัญกับค่าแรงทำงานขนาดนั้นฉันต้องได้เยอะให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยอันนี้พูดในมุมเดียวนะพอแค่คำว่าค่าแรงเนี่ยมันก็จะไปผูกโยงกับหลายฝ่ายอีกนายจ้างบริษัทเศรษฐกิจในประเทศหลายปัจจัยเยอะแยะไปหมดอีรุงตุงนางมากแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องค่าแรงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการจ้างแรงงานต่างด้าวเยอะขึ้นเพราะสำหรับเขาเนี่ยเขารับได้เขาถือว่าเยอะโอเคละแล้วถามว่าทำไมถึงยังเกิดการลักลอบแรงงานผิดกฎหมายอยู่แบบในหนังเนี่ยคือมันมีหลายปัจจัยมากแต่สิ่งหนึ่งที่มีส่วนและผมเองก็มีประสบการณ์กับมันเช่นกันคือไอ้โปรเซสหรือกระบวนการที่จะทำให้แรงงานต่างด้าวคนหนึ่งถูกกฎหมายแม่งโคตรซับซ้อนและ
เอกสารเยอะมากซึ่งแน่นอนโรงงานหนึ่งบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำกันแค่คน2คนและไอ้โปรเซสเหล่านี้มันเปลี่ยนแทบทุกครั้งที่มีการต่อ work permit หรือใบอนุญาตทำงานแค่เรื่องเอกสารนอกจาก work permit แล้วเนาะมันก็จะมีเอกสารประจำตัวเช่นพวกพาสปอร์ตอีกอันนึงก็คือบัตรชมพูมันก็จะเหมือน ID card ของเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอะไรผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วคือเวลาเขาทำบัตรชมพูอันเนี้ยทีนึงมันจะมีใบทร38มันจะอารมณ์เหมือนเป็นทะเบียนบ้านของเราว่าอยู่ในประเทศไทยจริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วก็โปรเซสของคนที่ต่ออายุ work permit เนี่ยกับคนที่เพิ่งทำครั้งแรกไม่เหมือนกันและสลับซับซ้อนเหลือเกินยื่นออนไลน์ก็ไม่ได้ต้องไปออนไซต์และมันไม่ได้เหมือนเราไปอำเภอทำบัตรประชาชนวันเดียวเสร็จคือแม่งเป็นเดือนปัญหาเยอะแยะมากมายส่วนตัวเคยจับโปรเซสเหล่านี้แล้วแบบโคตรปวดหัวขนาดทำแค่20คนแล้วบางที่แม่งโอ้โหผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดแรงงานผิดกฎหมายถ้าถามว่าเวลาแรงงานต่างด้าวก็เข้ามาใครทำเอกสารดำเนินเรื่องให้แน่นอนต้องเป็นโรงงานที่จ้างบริษัทที่จ้างนายจ้างเพราะถ้าแรงงานทำเองคือตายขนาดเป็นคนไทยอ่านแล้วยังงงเลยโปรเซสมันซึ่งในความเป็นจริงถ้าโรงงานหรือบริษัทเขามีฝ่าย HR ที่รู้เรื่องเหล่านี้ดีก็ดีไปแรงงานคนนั้นก็อาจจะเสียแค่ค่าธรรมเนียมของรัฐในการทำเอกสารอะไรก็ว่ากันไปแต่บางส่วนไม่มีไงยิ่งโรงงานหรือว่าบริษัทเล็กๆไม่มีเขาก็จะใช้เรียกว่าอะไรมันจะเป็นบริษัทที่เข้ารับทำเรื่องนี้เวลาจ้างทีนึงเขาจะคิดต่อหัวเลยว่าคนนึงเท่าไหร่ซึ่งขั้นต่ำที่ผมเห็นนะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทต่อแรงงาน1คนและเกิน 50% ไอ้ค่าจ้างทำพวกเนี้ยนายจ้างจะเอาไปหักกับค่าแรงค่าจ้างของแรงงานนั่นแหละนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมมองว่าถ้ารัฐลดขั้นตอนอะไรบางอย่างลงปรับให้มันง่ายที่สุดทั้งโปรเซสเอกสารออนไลน์ได้ยิ่งดีอะไรเงี้ยมีขั้นตอนประกาศออกมาแบบชัดเจนหน่อยให้ประชาชนนายจ้างเข้าใจได้ง่ายๆผมรู้สึกว่ามันจะช่วยลดปัญหาส่วนนี้ไปได้เปราะหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ตัวเองเจอมาเนาะเลยมารีเฟกให้ทุกคนได้รู้กันอารมณ์เหมือนบ่นว่ะ ต่อมาคือประเด็นเรื่องยาเสพติดถ้าเราลองมองตามความเป็นจริงเนาะถามว่ายาเสพติดเนี่ยมันทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้ปะจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงขนาดวิ่งไล่กัดอะไรขนาดนั้นแบบในหนังแต่ถ้าเปรียบเปยมันก็คือแบบนี้นี่แหละยาเสพติดมันจะมีกลุ่มที่กระตุ้นประสาทเนาะคือพวกแอมเฟตามีนกับโคเคนซึ่งมันก็จะมีชนิดแยกย่อยออกไปอีกเช่นพวกยาอียาเลิฟนู่นนี่ไอ้พวกเนี้ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการวิตกกังวลเกิดการสับสนแล้วก็ประสาทหลอนได้หลักๆบางคนก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อแขนขาที่ผิดปกติควบคุมไม่ได้ฟังดูก็คล้ายกับซอมบี้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้ไปวิ่งไล่แบบนั้นเนาะคือนอกจากอาการทางประสาทพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นด้วยเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นต้นถ้าถึงขั้นนี้ก็คงไม่มีแรงวิ่งไม่มีแรงอาละวาดหรอกแล้วเวลาเสพพวกแอมเฟตามีนเนี่ยแรกๆมันจะมีความเคลิ้มมันจะมีความสุขถึงขนาดคล้ายกับการถึงจุดสุดยอดของความสุขอะไรทำนองนั้นเลยนอกจากปัจจัยด้านร่างกายโปรเซสอะไรต่างๆแล้วแน่นอนจิตใจของมนุษย์ก็ต้องการเสพให้ความสุขเหล่านี้ซึ่งพอผ่านระยะแรกที่เสพปุ๊บมีความสุขความอันตรายก็จะเกิดโอกาสสูงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆตามที่เราเห็นกันหน้าข่าวและสมมุติถ้าเราไปเจอคนกำลังอาละวาดเพราะยาเสพติดเนี่ยทำไงแจ้งตำรวจอันดับแรกอย่าเสี่ยงเข้าไปเด็ดขาดแต่ถ้าสมมุติจับพัดจับผูแม่งต้องเข้าไปจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าหลุดเข้าไปแล้วเพิ่งมารู้ตัวถอนตัวไม่ได้เราจะทำยังไงได้บ้างให้เรายึดหลักฟังไว้ฟังในสิ่งที่เขาพูดให้เขาพูดระบายออกมาอย่าขัดอยากพูดอะไรพูดออกมาให้หมดและสิ่งสำคัญคือต้องรักษาระยะห่างไม่ควรใกล้ถึงระยะที่เขาจะเอื้อมมาถึงเราได้อีกสิ่งหนึ่งคือห้ามส่องไฟอะไรก็ตามที่มีแสงจ้าเพราะคนไข้จะยิ่งหวาดระแวงเวลาพูดต้องพูดช้าๆโทนเสียงต่ำๆขยับเคลื่อนไหวต้องทำช้าๆถ้าพูดจิจะเดินพูดไปเงี้ยโดนแน่มันจะไปกระตุ้นให้คนไข้หวาดระแวงและเขาก็จะคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขาก็จะสวนกลับมาต่อมาคือแบมือไว้ให้เขาเห็นชูมือไว้ให้รู้ว่าเราไม่มีอาวุธนะพื้นฐานของคนไข้ระยะนี้คือความหวาดระแวงเนาะเพราะฉะนั้นการที่เขาเงียบเป็นอะไรที่สถานการณ์ไม่โอเคแล้วความเงียบเนี่ยมันสื่อถึงความคิดที่กำลังอยู่เหนือความจริงเพราะฉะนั้นเราต้องกระตุ้นให้คนไข้พูดไปชวนคุยต้องงัดสกิล extrovert ออกมานิดนึงทำให้เขาพูดเยอะๆเพื่อไม่ให้มีเวลาคิดคุยไปเรื่อยๆยิ่งพูดมากเท่าไหร่สเตจก็จะยิ่งลดลงหลักคือเจรจาพูดไปจนคนไข้อยู่ในระยะที่ยามันเริ่มจะหมดฤทธิ์คนไข้เริ่มสงบเริ่มซึมลงแต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาเราไปเจอคนเสพยาและอาละวาดเนี่ยแหมฉันดูช่องนี้ฉันรู้และขั้นตอนฉันต้องเจรจาอย่างนี้กูเดินเข้าไปเลยจ้าไม่แจ้งตำรวจไม่แจ้งใครทั้งสิ้นฉันคุยเองรับจบฉันจะทำให้ตานั่นสงบลงให้ได้แบบนี้ไม่เอานะเสี่ยงนะทางที่ดีที่สุดแจ้งตำรวจเนาะเขาก็จะมีโปรเซสอะไรของเขาไปแจ้งตำรวจแล้วก็ออกห่างๆแต่ถ้าบังเอิญเข้าตาจนก็ให้จำหลักที่พูดไปเมื่อกี้ไว้ทำไปแก้สถานการณ์ไปก่อนจนตำรวจมาแต่ถ้าเจอช่องหนีก็หนีนะไม่ใช่ยืนคุยป้อไปเรื่อย
ก็ผู้เสพยาเสพติดแน่นอนทุกคนในสังคมมองเป็นตัวปัญหาแต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมนึงของคนกลุ่มนี้บางส่วนที่ผมได้สัมผัสและกันคือผมเคยไปฝึกงานในวอร์ดโรคทางจิตเวชที่เกิดจากสารเสพติดแล้วก็การติดสุราเท่าที่ได้คุยกับคนไข้เนี่ยแทบจะ 100% ไม่มีใครอยากติดอยากเลิกทั้งนั้นแต่เขาบอกว่าเขาพลาดไปแล้วและกลุ่มที่ผมเจอก็เป็นวอร์ดในโรงพยาบาลเนาะยังดีหน่อยที่ยังมีหนทางกลับมาสู่พาธเวย์ที่มันดีขึ้นได้แต่กับคนบางกลุ่มกับบางคนเนี่ยเขาผ่านไปด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอกผมคอนเฟิร์มได้เลยผมไม่เคยเห็นใครสักคนที่เสพยาติดอยากเลิกเลยเดินมาโรงพยาบาลเองสักคนแต่ถ้ามองในแง่ความน่าจะเป็นมันก็คงมีแหละแต่ผมไม่เคยเจอเคสแบบนั้นไงและเกินครึ่งที่แอดมิดวอร์ดนี้เคยอยู่มาแล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาเลิกแล้วเลิกได้แล้วออกไปใช้ชีวิตแต่ก็กลับมาเสพใหม่คือผมมองว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ส่งผลมันไม่ใช่แค่เพราะตัวเขาอย่างเดียวเช่นสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่สภาพครอบครัวสำหรับคนที่จิตใจเข้มแข็งดูแลตัวเองได้อันนี้น่านับถือมากแต่ส่วนใหญ่แล้วเขามักจะมีทรมาบางอย่างกับสังคมที่เขาอยู่กับครอบครัวที่เขาอยู่กับชีวิตที่เขาเป็นอยู่เขาจะมีแผลบางอย่างในใจเสมอเลยเช่นบางคนพ่อแม่ทิ้งพ่อแม่ก็ติดเหมือนกันพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันบางคนอยู่กับครอบครัวก็จริงแต่ครอบครัวไม่ได้สนใจใยดีเลยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะบางคนอาจจะคิดว่าถ้าตัวเองคิดจะเลิกไงมันก็เลิกได้แต่ผมจะบอกว่าคือคนไข้ทุกคนเนี่ยอยากเลิกแต่ในเชิงร่างกายเขาเนี่ยเชิงชีววิทยากลไกของร่างกายเนี่ยพอเสพไปแล้วมันต้องเอาเข้าอีกมันติดไม่งั้นเขาคงไม่เรียกว่าติดเนาะคือใจเนี่ยอยากเลิกแต่ร่างกายมันต้องเอาเข้าอีกเพราะฉะนั้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ถึงจะรักษาหายแล้วออกไปปุ๊บถ้าคนรอบตัวเขาไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้คอยช่วยดูก็โอกาสสูงที่เขาจะกลับมาที่พูดคืออยากจะชวนทุกคนมองว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวมนุษย์เราคนเดียวเนาะมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยที่คนคนนั้นคนเดียวมันมีปัจจัยแวดล้อมเยอะแยะมากมายที่หล่อหลอมแล้วก็ผลักดันให้เราหันหน้าเข้าสู่เส้นทางที่มันเบนไปจากบรรทัดฐานของสังคมวิชาการจังหวะก็ผมเชื่อว่าคนที่ฟังช่องนี้น่าจะเก็ตอยู่จะมีใครหาว่าฉันเข้าข้างไหมเนี่ยเนาะก็ประมาณนี้แหละหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจก็ขอสรุปท้ายตอนนิดนึงเป็นการเอาความระทึกของซอมบี้เนี่ยมาสะท้อนปัญหาทางสังคมได้ค่อนข้างดีสำหรับผมก็ไม่รู้แหละว่าคนเขียนบทพุ่มกับเขาตั้งใจให้ออกมาเป็นแบบนี้ไหมแต่ปรากฏว่าออกมาแล้วมันสื่อได้มันสะท้อนได้อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปเนาะการดูหนังมันอยู่ที่เราตีความตอนแบ็คแพคเกอร์คนจะมองว่าดูเอาหนุกหนีซอมบี้ไม่ได้มีอะไรสะท้อนก็ดูได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือจะมองว่ามันเป็นการสะท้อนสังคมแบบที่ผมบอกเนี่ยก็มองได้เหมือนกันก็จะได้ประเด็นต่างๆแทรกซ้อนเข้ามาแทรกซ้อน ก็จะได้ประเด็น สอดแทรกก็จะได้ประเด็นต่างๆสอดแทรกเข้ามาก็แน่นอนปัญหาแรงงานปัญหายาเสพติดเนี่ยถ้าไม่ได้รับการแก้ไขที่มันถูกต้องเหมาะสมมันก็จะเหมือนตอนจบของเรื่องนี่แหละเกิดการส่งต่อแพร่กระจายออกเป็นวงกว้างลุกลามไปทั่วเหมือนการระบาดของซอมบี้มาที่ตอนรถมือสองก็เปิดมาด้วยเต้นรถแห่งหนึ่งที่มีนุชเป็นเจ้าของก็กำลังขายเลยอยู่ๆมีรถขับเข้ามาเบรกดังเอียดผู้หญิงคนนึงเดินลงมาก็มาโวยวายใส่ไหนบอกว่ารถไม่เคยชนไงโกหกกันชัดๆนุชก็ยิ้มบอกคุณใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันในออฟฟิศกันดีกว่าเธอก็บอกว่าไม่คุยแม่งแล้วที่ลูกกูเกือบตายเนี่ยก็เพราะรถของมึงไงมึงเอารถมึงคืนไปเลยนะกูไม่เอาแล้วก็เคลื่อนกุญแจใส่หน้าและหนังก็ทำให้เราได้รู้ว่าเต้นรถมือสองของเจนุชเนี่ยทุกคันที่เอามาขายล้วนแล้วแต่เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นมีการเสียชีวิตมาแล้วทั้งสิ้นแต่เวลาไปขายหน้าร้านเนี่ยเธอก็มักจะบอกลูกค้าว่ารถไม่เคยชนมาเลยเจ้าของก็ขายเพราะว่าไปเมืองนอกมั่งไปนู่นไปนี่มั่งซึ่งนุชเนี่ยก็มีลูกคนหนึ่งชื่อเต้ยเป็นเด็กที่จะซนนิดหน่อยชอบมาวิ่งเล่นในเต็นท์รถบางทีก็จะเข้าไปในรถที่จอดอยู่มั่งและคืนนั้นเองในขณะที่นุชกำลังดูแคตตาล็อกรถในเต็นท์ก็จะมีภาพก่อนที่จะโมเครื่องใหม่เนาะแล้วก็รายละเอียดของอุบัติเหตุยามก็เข้ามาบอกว่าขอกลับห้องเอากุญแจมาให้แฟนแป๊บนึงนะครับนุชก็เลยพยักหน้ารีบกลับแล้วกันฉันจะกลับละทีนี้เราก็รู้แล้วว่านุชเนี่ยต้องอยู่คนเดียวในเต็นท์เธอหันมาดูกล้องอีกทีปรากฏว่าเฮ้ยลูกไปไหนวะมองทุกตัวแล้วไม่เจอก็เลยเดินออกมาเรียกเต้ยอยู่ไหนแม่จะกลับแล้วนะลูกแต่ไม่มีเสียงตอบรับด้วยความที่รู้ว่าลูกชอบแอบไปเล่นในรถก็เลยกลับเข้าออฟฟิศไปเอากุญแจรถทุกคันออกมาเลยเพื่อที่จะหาแต่ก็ไม่เจอระหว่างนั้นมีเด็กขายพวงมาลัยเดินเข้ามาบอกพวงมาลัยเอาไหมนุชก็ไล่ดับเพิดไปบอกเข้ามาได้ไงเนี่ยฉันไม่ซื้อคือตอนนี้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเต้ยเนี่ยเป็นซีนที่พี่นิโคแสดงได้ดีมากเลยนะก่อนหน้านี้เราจะเห็นมุมของนักธุรกิจสาวเนาะมั่นใจหน้าไวหลังหลอกแต่ในมุมครอบครัวเธอก็ยังคงมีความอ่อนโยนแล้วก็รักลูกมากๆนุชกลับมาดูกล้องอีกทีก็เจอว่าเต้ยเนี่ยไปยืนเหมือนกับคุยกับใครอยู่ที่รถคันนึงพอเพ่งมองดีๆก็เห็นบุคคลปริศนานั่งอยู่ในรถแล้วเต้ยก็เดินหายเข้าไปในซอกเธอเลยเดินออกมาหาเปิดเข้าไปดูในรถก็ไม่เจอพอปิดประตูปรากฏว่ามีเงาสะท้อนของผู้หญิงคนนึงยืนอยู่พอหันไปผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในความมืดนุชก็เลยเดินตามไปดูด้วยความสงสัยเสียงสะอื้นเนี่ยดัง
ลอยมาตามลมคุณคะเป็นอะไรคะแต่พอนุชเดินมาข้างหน้าจากเสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับอวัยวะภายในที่ไหลออกมากองอยู่ที่พื้นเป็นซีนที่เอาเรื่องอยู่นะตอนดูครั้งแรกคือแบบโอ้โหน่ากลัวอยู่เห็นงั้นนุชก็วิ่งดิแต่ก็นึกขึ้นได้เรื่องลูกก็เลยตามหาลูกต่อเต้ยอยู่ไหนเดินก้มมามองใต้รถก็ไม่มีแต่พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละเจอเข้ากับเด็กคนนึงติดอยู่ในซอกล้อเธอตกใจวิ่งหนีไปแอบอยู่ข้างรถคันนึงเห็นเต้ยเนี่ยวิ่งไปที่รถคันอื่นเธอก็เลยวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันเด็กคนนี้วิ่งออกไปอีกทางนุชกำลังจะหันหลังกลับแต่ปรากฏว่าประตูเนี่ยมันปิดกระแทกเข้ามาปักเลือดกลบจมูกแล้วมันก็ถูกล็อกเปิดไม่ออกนุชพยายามเขย่ากึกเขย่าไปเขย่ามาเสียงบางอย่างก็แทรกเข้ามาพอหันไปดูด้วยหางตาเท่านั้นแหละเจอเข้ากับผู้หญิงคนนึงที่กำลังร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดพยายามจะออกจากรถแน่นอนว่านี่คือวิญญาณของคนที่เกิดอุบัติเหตุในรถคันนี้นั่นเองเป็นวิชวลที่แบบชอบมากเลยไฟลุกท่วมซึ่งพอนุชออกมาจากรถคันนี้ได้แต่พอมองไปรอบๆเนี่ยก็พบว่ารถทุกคันในเต็นท์มันได้กลายสภาพเป็นตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วทั้งสิ้นเธอตัดสินใจวิ่งไปที่รถคันนึงเพื่อที่จะขับหนีออกไปคือสติไม่มีแล้วแต่เด็กขายพวงมาลัยเนี่ยก็ยังเดินมาหาอยู่ซึ่งแน่นอนว่านั่นไม่ใช่คนปึ้งสติแต่เธอเข้ารถมาได้พยายามสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดมีเสียงกุกกักดังอยู่หน้ารถหลอนไปหมดไม่นานผู้ชายคนนึงก็หล่นลงมาซีนนี้หลายคนบอกว่าผู้ชายคนนี้คือผีในตอนเหงาแต่อันนั้นเขาโดนรถชนเสียชีวิตไม่ได้โดดลงมาแล้วผมก็ลองไปไล่ดูชื่อนักแสดงเนาะก็ไม่ใช่คนเดียวกันผมเลยมองว่าก็อาจจะไม่ใช่อาจจะแค่หน้าคล้ายกันเฉยๆก็แล้วแต่ทุกคนละกันทีนี้นุชสตาร์ทปรากฏว่าติดขับออกมาจากเต็นท์ทันทีชนที่กั้นกระเด็นกระดอนพอมาถึงหน้าถนนรถก็ดับคือมันออกมาได้แล้วไงเธอก็ลงมากะจะวิ่งหนีต่อแต่บางสิ่งก็ได้สะดุดตาเธอเป็นรองเท้าของลูกที่หล่นอยู่พร้อมกับของเหลวสีแดงค่อยๆหยดลงมาแน่นอนเปิดกระโปรงไปดูสิ่งที่อยู่ในนั้นคือลูกของเธอเองจังหวะที่เธอพยายามสตาร์ทรถและมีเสียงกุกกักนั่นแหละคือตอนที่เธอได้ฆ่าลูกตัวเองไปแล้วเรียบร้อยก็เป็นอันจบตอนรถมือสองเป็นตอนหนึ่งที่สั้นๆนะแต่ค่อนข้างกดดันไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงมากเหมือนตอนอื่นแล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนสงสัยกันไหมว่าผีมาหลอกนุชทำไมถ้าเราลองมองดูเนาะเธอไม่ได้ไปทำใครตายรถมันเกิดอุบัติเหตุเองก็ซื้อซากรถมาทำใหม่แล้วก็ขายเป็นมือสองเป็นธุรกิจปกติแต่ขอแซงนิดนึงอันนี้แอบสงสัยส่วนตัวคือเจนุชเนี่ยขาดทุนไหมแบบสภาพแต่ละคันยับเยินมากเอามาโมเครื่องใหม่ทำใหม่เนี่ยขาดทุนหรือเปล่าผมไม่มีความรู้เรื่องรถไงเลยประเมินไม่ได้ถ้าใครรู้สามารถเม้นแชร์กันได้นะครับก็นุชเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าใครเพื่อที่จะเอารถมาขายแล้วทำไมเรื่องต่างๆถึงมาเกิดกับเธอซีนแรกที่มีผู้หญิงเข้ามาเนาะเราก็จะรู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ซื้อรถของนุชไปและคงเจออะไรสักอย่างที่ติดมากับรถแล้วก็บอกว่าที่ลูกเธอเกือบตายเนี่ยก็เพราะว่านุชสิ่งนี้แสดงให้เราเห็นนะครับว่าการกระทำนี้ของนุชได้ส่งผลกระทบต่อคนอื่นอันนี้คือที่เราเห็นไหนจะมีที่เราไม่เห็นอีกและนุชเนี่ยจงใจปกปิดข้อมูลปกปิดประวัติของรถทุกคันว่าเคยถูกชนเคยมีคนเสียชีวิตจะว่าง่ายๆมันคือการหลอกลวงแล้วไอ้การหลอกลวงของเธอเนี่ยก็ได้ส่งผลกระทบต่อคนอื่นเป็นวงกว้างไปแล้วเรียบร้อยทั้งที่เธอรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีซึ่งรถทุกคันในเต็นท์ก็เปรียบเสมือนความผิดบาปทั้งหมดที่เธอได้กระทำลงไปแล้วหรือว่ากำลังจะกระทำในอนาคตผมมองว่ามันเป็นการเปรียบเลยถึงสิ่งเดียวกันกับตอนเหล่าชาโอนนะครับก็คือเรื่องกรรมอกุศลกรรมที่นุชทำเนี่ยได้ส่งผลมาจนเกิดเป็นคืนนี้อย่างเหล่าชาโอนเนาะซีนที่เป้กำลังจะออกจากวัดอะและหลวงพ่อห้ามไว้บอกว่าขอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนคือเหมือนท่านรู้ว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้เนี่ยกรรมอาจจะเบาบางลงและเป้อาจจะรอดแล้วทำไมเป้ยังไม่ยอมหยุดก็เพราะว่ากรรมของเขาเองอย่างนุชนี่ก็เหมือนกันทำไมวันนี้แฟนของยามต้องลืมกุญแจห้องทำให้ยามต้องออกไปทำให้นุชอยู่คนเดียวทั้งที่กำลังจะกลับบ้านแล้วเหมือนทุกวันและลูกก็หายไปผมมองว่ามันเป็นเรื่องของกรรมนั่นแหละถ้าเรามาตีความตามความเชื่อเนาะพอหาเหตุผลซัพพอร์ตอย่างอื่นไม่ได้จริงๆก็เธอไม่ได้ไปฆ่าใครตายเพื่อที่จะเอารถมาขายแล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครที่มันมีผลกระทบแบบโดยตรงพอเราบอกว่าเป็นเรื่องของกรรมคำถามที่ตามมาคือเต้ยลูกของนุชเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยทำไมต้องตายอนาถขนาดนั้นมันจะมีความเชื่อหนึ่งซึ่งผมบอกตามตรงว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาไหมคือไม่แน่ใจว่ามันเป็นแก่นพุทธแท้ๆไหมแต่เขาบอกว่ากรรมเนี่ยที่พ่อหรือแม่ทำมันจะตกมาที่ลูกได้แต่ต้องมีองค์ประกอบคือลูกที่โดนกรรมตกมาเนี่ยจะต้องมีกรรมที่เชื่อมโยงกับพ่อแม่เสมอ2คือกรรมที่พ่อแม่ทำต้องหนักเอาเรื่องและองค์ประกอบสุดท้ายคือไม่มีบุญเข้ามาปกป้องคือไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำความดีสิ่งเหล่านี้เลยทำให้กรรมนั้นตกมาที่ลูกได้ซึ่งผมก็คิดค้านในใจเนาะเด็กไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยทำไมต้องมารับกรรมแทนมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมไม่มั่นใจว่าความเชื่อเนี้ยคือแก่นแท้ของพุทธไหมถ้าใครช่ำชองเรื่องนี้รบกวนจริงๆว่าเม้นแชร์สอนกันหน่อยอยากรู้จริงๆ
มาถึงตอนสุดท้ายกับคนกองเอาจริงๆนะตั้งแต่4แพร่งละตัวอย่างมันไม่ได้มีอะไรบอกเลยว่าคนกลางกับคนกองเนี่ยมีความคอมเมดี้ปนมาและผมเคยบอกว่าผมไม่ชอบคอมเมดี้เฮอร์เรอร์เท่าไหร่เนาะตอนดูครั้งแรกกับ4แพร่งแบบจุดแรกรู้สึกแอบเซ็งเหมือนกันแต่ดูไปเอ้ามันก็น่ากลัวอยู่มันก็หนุกอยู่ก็เลยให้พอมา5แพร่งตัวอย่างก็ไม่มีความคอมเมดี้ปนและอีนี่ก็ไม่เข็ดไงคิดว่าเฮ้ยมูดมันต้องแบบปิดจบเหมือนเที่ยวบิน224แน่เลยพี่ชามาเล่นอีกโอ้โหแต่พอไปดูอ้าวคุณหลอกดาวไม่เข็ดเลยจริงๆแต่จะบอกว่าก็ชอบอยู่ดีเพราะมันสนุกชอบพี่ชาด้วยไงประเด็นแต่ถ้าให้เทียบกับคนกลางนะผมรู้สึกว่าคนกลางเนี่ยมีความน่ากลัวกว่ามากด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างๆมาถึงคนกองเปิดมาก็พี่ชากำลังยืนร้องไห้อยู่ตรงเปียโนอารมณ์มาเต็มมากแกทำไม่ทำไมอย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันขอโทษและผู้กำกับก็สั่งฆ่าตีสเลดแปะคือใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสเลดเกี่ยวกับบทภาพยนตร์สกรีนเพลย์เนี่ยผมเคยเจาะลึกไปแล้วในคลิปผีคนเป็นทุกคนจิ้มไปดูกันได้นะครับผมขึ้นให้ตรงลิงก์บนขวาพอคัดแล้วพี่เผือกผู้จัดการกองก็เดินมาบอกพี่ชาครับเมื่อกี้มันไม่ใช่เลยพี่นี่มันหนังภาคต่อนะคนดูเขาอยากเห็นอะไรที่มันมากขึ้นพี่ชาก็แบบเอามากขึ้นกว่านี้เหรอแล้วผู้กำกับก็วอมาเฮ้ยมึงบีบภาษาอะไรวะเร็วๆหน่อยดิเดี๋ยวก็ถ่ายไม่ทันหรอกอย่างที่บอกในทริลเลอร์เนี่ยมันไม่มีความคอมเมดี้เลยและฉันไม่เข็ดไงดูถึงตอนเนี้ยก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันต้องมาทรงแบบจริงจังดีอะไรเงี้ยแต่พอถึงซีนนี้ปุ๊บตั้งใจดูสุดๆและในหนังก็มีการเตรียมถ่ายเทค2กันพี่ชาก็โอเคพร้อมค่ะพอแอคชั่นเท่านั้นแหละพี่ชาหันมาสงสารฉันเถอะจังหวะนี้ฉันดูแล้วแบบให้หากูไม่เข็ดจริงๆพี่ชาก็เล่นใหญ่รัชดาลัยเทเตอร์อย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยไม่แล้วผู้กำกับก็คาดหน้าเซ็งมากแต่ปากบอกว่าเยี่ยมกูแบบตบหน้าผากตัวเองและพี่คนนี้แกแสดงเป็นจิตแพทย์ในเรื่องแฝดด้วยนะแล้วหนังก็ขึ้นไตเติ้ลคนกองพี่ชาก็มานั่งบ่นในห้องแต่งตัวและซีนนี้ก็กลายเป็นภาพจำของตอนนี้เลยแฝดมันก็แปลว่า2อยู่แล้วภาคแรกก็ตายห่างกันไปหมดแล้วนะยังกลับมาสร้างภาค2กันได้อีกในห้องเนี่ยก็มีเกตที่แสดงเป็นผีแล้วก็มีพี่ชานั่งอยู่แล้วก็มีช่างแต่งหน้าก็เดินเข้ามาถ่ายเบื้องหลังสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่ชารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ที่ได้กลับมาเล่นเรื่องนี้ชาก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ตัวละครของชาเนี่ยกลับมาอีกครั้งนึงอ่านบทแล้วเนี่ยมันท้าทายมากเลยและยิ่งตอนจบเนี่ยเป็นอะไรที่คนดูจะต้องเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หักมุมแบบสุดยอดเลยค่ะปิดจบด้วยยิ้มหวานๆวงการบันเทิงอะเนาะ ก็ระหว่างทางหนังมันเน้นย้ำตลอดเลยว่าตอนจบเนี่ยแม่งหักมุมมากมันใหม่มากมันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นไดอะล็อกที่แบบหักมุมสุดๆthe best เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเอลิเมนต์หนึ่งที่ผมรอดูเลยว่ามันจะหักขนาดไหนและพี่ก็มาสัมภาษณ์น้องเกดที่เล่นเป็นผีเนาะปรากฏว่าเกดเนี่ยไอหนักมากจนไปอยู่หน้าเซตแล้วก็ยังไออยู่และหนังก็ทำให้เราได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยการถ่ายทำเหลือช็อตที่ผีคานออกมาจากมุมมืดแล้วก็ช็อตจบสุดหักมุมของพี่ชาก็จะปิดกล้องละเต๋อกับก็บอกเฮ้ยกูว่าให้น้องพักหน่อยดีกว่าวะดูอาการไม่ดีเลยหน้าซีดเชียวเผือกก็สวนเลยว่าแต่งหน้าผีก็ต้องซีดดีวะแล้วนี่จะทำไงถ่ายก็จะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ยเกดอยู่ตรงนั้นเนาะก็ได้ยินไงก็เลยบอกกับทุกคนว่าหนูไหวกับพี่หนูไหวแล้วก็ คือสภาพแบบไหวจริงใช่ไหมพี่เผือกนี่ก็เสริมแรงเข้าไป The show must go on เยี่ยมพอแอคชั่นปุ๊บทุกคนก็มองเฮ้ยทำไมมันนานจังวะชะเง้อมองไม่คานออกมาทักทีจนคัดแล้วเปิดไฟปรากฏว่าน้องเกดเนี่ยเป็นลมไปแล้วก็เลยพาไปโรงพยาบาลและเกดก็ยืนยันว่าหนูไหวให้หนูกลับไปถ่ายต่อเถอะตอนนั้นหมอมาพอดีก็เลยรออยู่ข้างนอกที่กองก็วุ่นวายแล้วเอาไงต่อดีวะคุยกันไปถึงอาจจะเปลี่ยนตอนจบแต่ผู้กำกับก็บอกว่าตอนจบเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้มันใหม่มากเลยนะเว้ยโดยเฉพาะไอ้ประโยคสุดท้ายที่พี่ชาพูดเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้สิ่งนี้เป็นการคุยที่แบบจี้มากเลยโดยเฉพาะพี่ผู้กำกับเนี่ยก็พอเริ่มถ่ายต่อพี่ชาก็แสดงไปถึงจังหวะที่ลุกขึ้นหันหลังก็เกิดเป็นซีนสุดไอคอนิกอย่างซีนนี้เอาหายดีแล้วเหรอพี่ตกใจหมดเลยเต๋อกับชินก็แบบมองหน้ากันละแล้วไปไหนวะเดินไปหาเกดก็ถามว่าหมอให้กลับได้แล้วเหรอเกดไม่ได้พูดอะไรได้แต่พยักหน้าช้าๆชินก็เลยถามว่าแล้วเพื่อนที่ทีนี้เกดไม่ตอบเงยหน้าขึ้นมองบอกว่าพี่พาหนูไปเข้าห้องน้ำหน่อยมาที่ฝั่งก็คุยกับหมอเนาะปรากฏว่าหมอบอกว่าคนไข้เสียชีวิตแล้วก็เลยรีบขับรถกลับแล้วก็โทรไปบอกชินเฮ้ยน้องเกดตายแล้วว่ะเป็นจังหวะที่ชินเนี่ยกำลังจะพาน้องเกดไปเข้าห้องน้ำชินก็เลยหยุดชะงักแล้วก็หันไปมองเกดเนี่ยก็ไอไม่หยุดเลยแล้วอยู่ๆเลือดก็กระเด็นเข้าหน้าไม่รู้เลือดหรือเสมหะนะจังหวะนั้นพี่ชาเดินมาพอดีชินก็เลยพี่ชาครับฝากน้องเกดเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับพี่ชาก็อะไรวะไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพี่พาไปนะชินก็วิ่งไปหาเต๋อกับเผือกแต่ดันไปนั่งทับวอลทีนี้คนทั้งกองได้ยินหมดเลยน้องเกดตายแล้วว่ะจริงๆนะเว้ยมันโทรมาบอกกูเมื่อกี้เผือกก็ถามแล้วตอนนี้น้องเกดอยู่ไหนชินก็เลยบอกอยู่ในห้องน้ำกับพี่ชาทีนี้เต๋อหันไปเห็นพี่ชาไม่ได้ปิดไมค์ก็เลยแอบฟังก็ได้ยินเขาคุยกันน้องเกดก็บอกว่าหนูต้องถ่ายหนังเรื่องนี้ให้จบนี่เป็นเรื่องแรกของหนูแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยปรากฏฟังไปก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเป็นอีกสิ่งที่เป็นภาพจำของเราเนาะพี่ชาเยี่ยวอะ
ก็3คนนี้ก็เพ่นเถอะจะไปบอกคนในกอง แต่พอออกมาไปกันหมดแล้วนี่หว่าเผือกก็แบบไปเถอะแต่เต๋อเนี่ยบอกว่ากูว่าเราต้องถ่ายหนังต่อให้จบว่ะมึงไม่ได้ยินที่น้องเขาพูดเหรอจังหวะนั้นพี่ชาเขาก็เดินมาพอดีหายไปไหนกันหมดแล้วเผือกกำลังจะบอกความจริงว่าน้องเกดตายแล้วแต่เกดก็เดินมาข้างหลังแล้วก็บอกว่าจะถ่ายกันต่อได้หรือยังคะ3คนนี้เลยถ่ายต่อถ่ายก็ถ่ายวะชินก็แบบแล้วงี้จะถ่ายติดหรือว่ามึงเผือกก็เลยบอกติดดิชัตเตอร์เขายังถ่ายติดเลยเป็นการเสียดสีหนังตัวเองพี่ชาก็งงแล้วก็ถามว่าแล้วงี้ถ่ายต่อกันยังไงเนี่ยคนเหลืออยู่แค่เนี้ยแล้วหนังก็คัดทูไปเต๋อดูเรื่องเสียงเผือกดูกล้องชินตีสเลดพี่ชาก็ไปถือไม้ที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเหลือช็อตที่ผีคลานออกมาแล้วก็ช็อตจบไดอะล็อกสุดหักมุมของพี่ชาเนี่ยก็จะปิดกองแล้วนี่คือฉากนั้นพอแอคชั่นปุ๊บทุกอย่างก็เงียบเหมือนเดิมเกดไม่ยอมออกมาจนคัดแล้วเผือกก็บอกชินไปดูดิชินบอกไม่เอากูกลัวพี่ชาก็งงกลัวอะไรกันหรอตรงเนี้ยจะสังเกตอะไรนะครับว่าพี่ชาเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วตาปลือสุดๆชินกับเผือกก็เลยบอกไอ้เต๋อตามึงแล้วพี่ชาด้วยความถือไม้ก็เลยหันมาเร็วๆกูเมื่อยเต๋อก็เลยจำใจต้องเดินเข้าไปในความมืดแต่พอเข้ามาปุ๊บก็โดนจับขาวิ่งกรี๊ดออกมาสะดุดสายไฟดับทั้งกองชินก็เลยเอาไงต่อดีว่าเผือกก็เลยบอกว่ามึงเอาไฟส่องพี่ชาดิแล้วก็หันกล้องไปชินคว้าไฟฉายออกมาแต่ลนไงผิดทางไปหน่อยไปส่องน้องผีจังหวะนั้นเผือกก็บอกพี่ชาพูดเลยครับพี่นี่ก็งงพูดอะไรอะหันไปมองน้องเกดก็ค่อยๆคลานมาเรื่อยๆเป็นซีนคอมเมดี้ที่มีความน่ากลัวอยู่นะเผือกก็บอกตอนจบพี่ประโยคสุดท้ายเลยพูดเลยครับพี่ชาก็นึกแล้วก็หันไปก็จะมาหลอกฉันทำไมฮะฉันก็ตายไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องฉันก็เป็นผีเหมือนแกนั่นแหละแล้วก็คาดปิดกล้องตอนดูนี่คือแบบเป็น dialogue ending scene ที่โคตรจะใหม่ความหักมุมที่ปูมาตั้งแต่ต้นเรื่องแบบโอ้ยมันจี้เส้นดีอะเผือกกับชินก็ออกมาเต๋อก็มารับขับรถมาจังหวะนั้นเอเดินมาพอดีก็เลยรีบขึ้นรถขับออกไปแล้วเกดก็ค่อยๆเดินออกมาเต๋อก็เลยหันไปถามเอไปไหนมาวะเอบอกโดนรถชนไม่ได้เป็นอะไรมากแต่พูดเนี่ยเนิบๆแล้วจังหวะนี้คนดูก็จะเริ่มระแคะระคายใจเฮ้แม่งคุ้นๆว่ะนั่งไปสักพักเลือดไหลชินกับเต๋อเนี่ยมองหน้ากันละขับไปเต๋อหันมาเห็นข้างทางก็เลยเบรกแล้วก็ลงมาจากรถปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือรถที่เอขับคือมันชนเสาแล้วก็เละขนาดเนี้ยเต๋อกับชินก็เลยตะโกนเรียกเผือกลงมาเลยเอตายแล้วแต่เผือกเนี่ยไม่ได้ยินหันไปมองก็เห็นน้องผีเดินมาข้างหลัง2คนนี้คือแกเดินมาไวมากแล้วก็หันไปข้างๆก็เจอรถเละหันมาหน้าเอเลือดไหลวืดแต่ความจริงแล้วเอยังไม่ตายขับรถชนจริงชนเสาไฟแต่ลงมาจากรถก่อนแล้วก็มีรถพ่วงเนี่ยพุ่งมาชนอีกทีนึงแล้วก็ขับหนีไปซึ่งช็อตนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นรถคันเดียวกับในตอนแบ็คแพคเกอร์ไหมคือมันดูคล้ายๆแต่ก็ไม่ฟันธงก็สรุปแล้วเอยังไม่ตายแต่เลือดโชกมากสงสัยหัวเพิ่งแตกก็เต๋อกับชินพอรู้อย่างนั้นก็รีบวิ่งขึ้นรถเพราะเกดเนี่ยเดินมาแล้วพอ2คนวิ่งกันมาสตาร์ทรถก็สตาร์ทไม่ติดและเกดก็โผล่มาตอนนี้เราก็จะได้รู้ความจริงแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกดยังไม่ตายเกดหนีออกมาจากโรงพยาบาลเพราะว่าอยากกลับมาแสดงต่อให้เสร็จและโรงพยาบาลก็โทรมาพอดีถามเอว่าไม่ทราบว่าญาติได้พาคุณเกดกลับไปหรือเปล่าคะตอนนี้คนไข้หายไปจากโรงพยาบาลค่ะเอก็งงไหนคุณหมอบอกว่าน้องตายแล้วไงครับพยาบาลก็บอกว่าอ๋อคุณหมอเขามีฝาแฝดค่ะและหนังก็เฉลยว่าคนที่ไปบอกเอว่าเกดตายเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเอเป็นญาติคนไข้ก็คือบอกผิดคนสรุปทั้งหมดทั้งมวลคือไม่มีใครตายเลยหักมุมไปอีกแต่ขอบอกอย่างหนึ่งว่าในโลกความเป็นจริงเนาะผมคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆในปัจจุบันแจ้งญาติแจ้งคนไข้ผิดคนเนี่ยโอเคสมัยก่อนอาจจะมีแต่สมัยนี้ผมมองว่ามันน้อยมากถึงมากที่สุดถึงมีก็คงยากมากๆเพราะ medical team ทั้งหมดเขาถูกปลูกฝังมาว่าเรื่องการ identify เนี่ยห้ามผิดต้องตรวจสอบตลอดว่าคนไข้คนนี้ไหมญาติไหมใช่ไหมก่อนจะทำอะไรจะบอกอะไรจะแจ้งอะไรผมเลยมองว่าสมัยเนี้ยมันเกิดอะไรแบบนี้ได้ยากถ้าเกิดได้แสดงว่าโหคงหลุดทั้งระบบที่บอกว่าหลุดทั้งระบบเพราะว่าการที่คนไข้คนนึงจะได้รับข้อมูลหรือว่ารับอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดเออร์เรอร์ไปคือบุคลากรไม่ได้มีคนเดียวไม่ได้ทำงานคนเดียวทุกอย่างทำเป็นทีมมีหลายส่วนในการตรวจสอบรีเช็คเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเออร์เรอร์ขึ้นผมมองว่าทุกส่วนรีเลทกันหมดจะมากจะน้อยก็สืบกันไปแต่ก็เห็นหลายข่าวเหมือนกันที่ไปโบยว่าคนใดคนหนึ่งผิดอยู่คนเดียวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่ก็คิดว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้กับทุกสังคมแล้วกันไม่ใช่แค่เฉพาะวิชาชีพด้านนี้กลับมาที่คนกองสรุปไม่มีใครตายเลยเว้ยทุกคนแบบจะไปโรงพยาบาลยังไงรถสตาร์ทไม่ติดจังหวะนั้นรถมาพอดีทุกคนก็ลงไปโบกซึ่งนั่นคือรถพี่ชาที่กำลังเปิดเพลงไม่หลับไม่นอนแล้วก็สับพงกไปคือที่ผมบอกว่าแกตาปืนมาตั้งแต่ตอนออกจากห้องน้ำสภาพแบบไม่ไหวแล้วฉันง่วงมากเข้ามาใกล้เรื่อยๆรถก็สายไปสายมาหลับในแน่นอนทุกคนที่อยู่ตรงนั้นหลบกันไม่ทันไม่ว่าจะพี่ชาเต๋อชินเผือกเอหรือว่าเกดและภาพก็ตัดไปจบลงด้วยเสียงโครมครามของอุบัติเหตุเป็นตอนจบที่คอนทราสต์กับความรู้สึกอยู่นะตอนแรกแอบดีใจแล้วแบบเฮ้ยไม่มีใครตายแฮปปี้เอนดิ้งว่ะแต่พอพี่ชาขับมาขนาดนี้เสียงโครมขนาดนั้นไม่น่ารอดแอบเสียใจอยู่นะคือพี่โต้งใจร้ายมากก็เป็นอันจบตอนคนกองเป็นการปิดท้าย5แพร่งที่ผ่อนความตึงเครียดความกดดันความผีต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดให้คนดูรู้สึกเบาขึ้น
เอามาดูอย่างแรกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเนาะคือสภาพการทำงานในสังคมปัจจุบันขอพูดในบริบทของคนกองแล้วกันตามในเรื่องเลยตัวละครอย่างเกตเนี่ยเราไม่รู้นะว่าป่วยมาตั้งแต่ตอนไหนแต่วันสุดท้ายที่เข้ากองคือร่างกายไม่ไหวละถึงขั้นสลบในกองถ่ายต้องพาไปโรงพยาบาลสิ่งนี้สะท้อนถึงสภาพการทำงานในสังคมบ้านเรานะครับอย่างในกองถ่ายเรื่องแฝด2เนี่ยเกตถือว่าละเลยตัวเองละเลยสุขภาพหรือความต้องการของตัวเองถามว่าทำไมมีหลายปัจจัยมากตั้งแต่ปัจจัยภายในก่อนเกตอาจจะมีความอดทนมีความพยายามอยากที่จะทำให้ดีที่สุดแต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยถ้าเกตหยุดถ่ายไปปุ๊บกองจะถ่ายไม่ทันทุกอย่างจะชะงักจะมากจะน้อยก็ตามแต่ปัจจัยกันไปแต่สิ่งที่เกิดแน่ๆก็คือคนอื่นในกองเนี่ยต้องปวดหัวกับการแก้ปัญหาที่มีต้นเหตุมาจากเธอผมว่านี่คือสิ่งที่เกตคิดด้วยก็เลยเลือกที่จะ The show must go on และถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งคือความชนชั้นเอาแค่ในกองถ่ายเนี่ยทุกคนลองนึกดูเนาะเกตนั่งไอแคกแทบไม่มีคนสนใจเลยเผือกผู้จัดการกองก็บอกว่าน้องไม่เป็นไรหรอกจะถ่ายไม่ทันกันอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่านอกจากเกตจะละเลยตัวเองแล้วคนอื่นก็ละเลยเธอเช่นกันเพราะเธออาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่ไม่ได้เป็นดาราเบอร์ต้นไม่ได้มีอิทธิพลมากขนาดนั้นเธอเป็นแค่เอ็กซ์ตร้าที่แต่งผีพูดง่ายๆคือไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นกลับกันถ้าเป็นพี่ชามีอาการขึ้นมาผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเข้าไปห่วงใยกันตั้งแต่แรกที่ไอเลยทีเดียวอันนี้พูดถึงบริบทและสตอรี่ในตอนนี้นะไม่ได้หมายถึงเรื่องจริงนะเอาจริงๆผมไม่รู้ว่ากองถ่ายของจริงเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะผมไม่เคยมีประสบการณ์แต่คิดว่าสมัยก่อนอาจจะมีสมัยนี้ก็อาจจะมีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ถ้าใครเคยมีประสบการณ์เคยเจอกับตัวเองหรือเพื่อนคนรู้จักก็มาแชร์กันได้นะครับซึ่งประเด็นนี้ก็ไม่ได้มีแค่ในกองถ่ายเนาะในสังคมในวัฒนธรรมองค์กรหลากหลายที่ก็เป็นเช่นกันนอกจากเกตถูกรอบข้างละเลยตัวเองด้วยแน่นอนพี่ชาก็ละเลยตัวเองเช่นกันทำงานหามรุ่งหามค่ำจนหลับในและเกิดเป็นแบดเอนในตอนถ่ายเรื่องอีกองค์ประกอบหนึ่งในตอนนี้นะครับที่เห็นได้ชัดก็คือการเสียชีวิตขณะถ่ายทำของนักแสดงถึงในเรื่องจะไม่ได้เสียจริงเนาะแต่ไหนๆก็พูดมาแล้วผมก็เลยอยากจะชวนดู2เคสนี้ที่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะสงสัยนะว่ามันเกี่ยวอะไรกันคือในเรื่องเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเกตป่วยแล้วก็เสียใช่ไหมแล้วก็ตอนจบที่อันนั้นเสียชีวิตจริงคือรถชนสิ่งเหล่านี้มันยึดโยงกันถึงประเด็นหนึ่งคือความประมาทมาดูกรณีแรกเป็นอินซิเดนต์ที่เกิดขึ้นในปี 1982 ในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Twilight Zone The Movie ตอนนั้นเป็นการถ่ายฉากที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์จริงในเซตและจะมีการระเบิดเกิดขึ้นรอบๆบริเวณในซีนนี้มีนักแสดง3คนคือคุณวิกมอร์โลแล้วก็นักแสดงสมทบเด็กผู้ชาย1คนเด็กผู้หญิง1คนอายุราวๆ 6-7 ขวบซีนนี้ตัวละครของคุณวิกมอร์โลเนี่ยจะต้องพาเด็กทั้ง2คนหลบหนีจากการโจมตีของทหารซึ่งไอ้ความเสี่ยงขณะถ่ายทำเนี่ยมีคนเตือนแล้วว่าแรงระเบิดรอบในเซตอาจทำให้เฮลิคอปเตอร์มันเสียการทรงตัวได้แต่จอห์นแลนดิสผู้กำกับเขายืนยันว่าจะถ่ายทำต่อในแบบที่เขาต้องการจนกระทั่งมันเกิดเหตุขึ้นแบบนั้นตัวเฮลิคอปเตอร์เสียการทรงตัวจากแรงระเบิดคือผมเอาภาพขึ้นให้ไม่ได้เนาะแต่จากที่เห็นมาเนี่ยเหมือนคุณวิกมอร์โลเขาจะรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยไออย่างนี้ไม่ปกติแล้วเขาก็เลยอุ้มเด็กทั้ง2คนหนีออกมาแต่ด้วยความที่ตรงนั้นมันเป็นน้ำมันก็ทำให้เคลื่อนไหวลำบากแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันล่วงลงมาใส่คืออันใบพัดเนี่ยไปกระแทกทั้ง3คนเสียชีวิตทันทีเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ไม่ค่อนข้างน่ากลัวมากและกรณีต่อมาที่ผมจะพูดถึงคือคุณมิตรชัยบัญชาที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2513 ขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองที่หาดดงตาลพัทยาในซีนเนี่ยเป็นซีนที่คุณมิตรชัยบัญชาจะต้องโหนบันไดเชือกที่ห้อยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้วเขาก็ได้พลาดตกลงมาเสียชีวิตก่อนหน้าวันเกิดเหตุคุณมิตรเขาถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งและเรื่องนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขณะถ่ายทำด้วยคือสังกะสีบาดมือเป็นแผลซึ่งวันที่ถ่ายทำฉากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ถูกเล่าออกมาหลายมุมมองบางมุมบอกว่ามีการเปลี่ยนแผนการถ่ายทำแต่ไม่ได้แจ้งคุณมิตรแล้วก็ทีมงานเลือกที่จะแก้ไขกันเองโดยที่ไม่บอกบางมุมก็บอกว่าเกิดจากอาการเหนื่อยล้าของคุณมิตรเองเกิดจากแผลที่ข้อมือเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดคือพอถ่ายจริงเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นสูงแต่บันไดเชือกเนี่ยมันสุดแค่เอวเองนั่นหมายความว่าคุณมิตรเขาต้องโหนห้อยอยู่อย่างนั้นด้วยความที่กลัวเกาะไม่ไหวคุณมิตรก็เลยเอามือซ้ายเนี่ยพันสลิงของบันไดไว้แต่มันเป็นแผลอยู่แล้วอะสลิงคมก็บาดเข้าไปผลชันสูตรคือตรงนั้นลึกมากที่โดนบาดจังหวะนั้นเนี่ยผ่านบึงพอดีเป็นจุดที่คุณมิตรตกลงมาซึ่งเขาสันนิษฐานว่าคุณมิตรปล่อยมือคือกะจะให้ตกในน้ำแต่ปรากฏว่าลมแรงทำให้ร่างของคุณมิตรเนี่ยถูกพัดออกมาแล้วก็ไปตกบนดินแทนร่างตกลงมาที่ความสูงประมาณ90 เมตรผลชันสูตรระบุว่าเสียชีวิตทันทีซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ได้มีใครได้รับโทษเพราะว่าชื่อคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้
คือไม่ว่าจะกรณีแรกหรือกรณีหลังหรือจะในตอนจบคนกองแล้วสิ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียคืออุบัติเหตุและอุบัติเหตุเกิดจากความประมาทเคสแรกประมาทที่คิดว่าเฮลิคอปเตอร์คงไม่เป็นอะไรทรงตัวอยู่ได้คงไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับนักแสดงแม้จะมีคนเตือนแล้วก็ตามเคสที่2อาจจะประมาทเรื่องขั้นตอนการถ่ายทำไม่มีการเตรียมความพร้อมที่จะมองไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้จากการโหนบันไดเชือกบนเฮลิคอปเตอร์ตอนจบคนกองพี่ชาประมาทตัวเองพักผ่อนน้อยเลือกที่จะขับรถกลับมาแล้วก็หลับในจนเกิดอุบัติเหตุสิ่งเหล่านี้สะท้อนได้เหมือนกันนะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นได้ไม่ใช่แค่ตอนนี้และกันทุกตอนชีวิตคนเรามันพลิกได้ตลอดเพราะฉะนั้นเราควรอยู่กับสติให้มากที่สุดเป็นการที่เบสิกมากเลยนะแต่ผมก็ยังอยากที่จะบอกทุกคนอยู่อยากสะกิดให้ทุกคนรู้ว่าอย่าประมาทก็จบไปแล้วสำหรับ5แพร่งในวันนี้ผมขอสรุปตรงนี้อีกทีนึงคือดูเหมือนทุกแพร่งเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงกับสิ่งที่เรียกว่ากรรมหมดเลยที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าทุกเรื่องมีความเกี่ยวกับรถผมเลยมองว่ารถหรือยานพาหนะเนี่ยเท่ากับเวรกรรมที่ตัวละครได้กระทำแล้วก็ส่งผลให้เกิดวิบากที่ผลักดันไปยังจุดจบที่ดูไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่สำหรับทุกตอนเป้แน่นอนกรรมหนักเห็นชัดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสัตว์การผิดศีลตี้ร่วมทำกรรมกับเป้และอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้เห็นตัวละครหลักของแน็กในแบ็คแพคเกอร์ที่ทำกรรมกับแรงงานต่างดาวเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายตัวละครนุชทำกรรมกับคนที่ซื้อรถจากเต็นท์ตัวเองไปมีการโกหกหลอกลวงทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบตัวละครอย่างพิชาทำกรรมกับตัวเองจนเกิดผลกระทบทั้งกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างทุกแพร่งเนี่ยล้วนผูกโยงแล้วก็พูดถึงเรื่องกรรมหมดเลยก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันเอามาสอนเราได้ในชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตว่าอย่าประมาทให้ทำกรรมดีและกรรมชั่วนี่คือ3ก้อนหลักๆที่ได้จากเรื่อง5แพร่งและส่วนตัวผมมองว่าถ้าแค่ความน่ากลัวความหลอนความบรรยากาศเนี่ยผมชอบ4แพร่งมากกว่าเที่ยวบิน224เนี่ยชอบที่สุด5แพร่งผมรู้สึกว่ามันเอนเตอร์เทนมันไปในเชิงหนังแมสหนังสนุกอะไรพวกนั้นมากกว่ามันไม่ค่อยจะอิมแพคกับอารมณ์ผมเท่า4แพร่งมันไม่ได้มีตอนไหนให้มูดความน่ากลัวแบบ4แพร่งแต่ความสนุกคือทุกตอนสนุกหมดผมชอบถ้า4แพร่งเที่ยวบิน224เนาะผมชอบแต่ถ้าต้องจิ้ม5แพร่งกลายเป็นว่าผมชอบคนกอง อาจจะเพราะชอบพี่ชาด้วยมันสนุกด้วยแหละและทุกคนล่ะชอบตอนไหนที่สุดใน4แพร่งกับ5แพร่งเม้นบอกกันได้นะครับเอาจริงสารภาพเลยว่าตอนแรกคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปเรื่องลัดดาแลนด์แต่แบบพอทำ4แพร่งไปทุกคนขอกันมาแบบ 90% เลยว่า5แพร่งต่อ5แพร่งต่อฉันก็เลย5แพร่งละกันลัดดาแลนด์ไว้หลังปีใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีสักกี่คนที่ฟังมาถึงตรงนี้แต่อยากจะบอกกับทุกคนละกันทุกคนที่กำลังพยายามตั้งใจทำอะไรสักอย่างหรือพยายามที่จะออกมาจากลูปที่ตัวเองไม่ชอบลูปที่มันไม่ใช่ตัวเราลูปที่เราทุกข์ผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังแม้ตอนนี้เราจะไม่ได้เห็นทางว่าฉันจะไปเวไหนได้วะฉันจะหลุดออกจากความทุกข์นี้ยังไงแต่อย่าหยุดที่จะให้หาต่อไปทำต่อไปเพราะสักวันเนี่ยมันจะมีเส้นทางนั้นสว่างวาบขึ้นมาและเราก็จะเลือกเดินแบบไม่ลังเลเลยผมเชื่อว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ยมีทางออกเสมอเพราะฉะนั้นอย่าหมดหวังในตัวเองแล้วก็พอเราเห็นทางนั้นแล้วเนี่ยแผนเรียบร้อยแล้วมานั่งลิสต์แล้วว่ามีอะไรบ้างที่ฉันต้องใช้เพื่อที่จะได้สักเซสได้เริ่มทำสักทีในเส้นทางนั้นผมบอกเลยว่าอย่ารอจนเราพร้อมถึงขนาดมีทุกอย่างที่เราลิสต์เอาไว้อะพอถ้าเรารอจนถึงตอนนั้นเราจะไม่ได้เริ่มมันเลยเพราะฉะนั้นเห็นทางแล้วตั้งสติแล้วก็มุ่งไปทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่ไหวถ้ามันยังไม่ใช่ทางอีกก็แค่เปลี่ยนใหม่ชีวิตเรามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นถ้าไม่ใช่ก็หาทางใหม่หาทางได้แล้วค่อยเริ่มใหม่ก็เป็นคำที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เสมออีกอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะมีข้างหน้าอีกไหมคือหมายถึงเราตายไปแล้วเราจะได้เกิดอีกไหมอีกชาติหนึ่งมีจริงหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นชีวิตเรามีชีวิตเดียวอยากทำอะไรทำเลยแต่ถ้ายังทำสิ่งที่เราอยากทำไม่ได้หาทางก่อนหาเส้นทางไปแล้วค่อยตะกุยไปเพราะอย่างที่ผมบอกผมเชื่อว่ามันมีทางชีวิตเรามันไม่ได้จบอยู่แค่นี้หรอกแล้วก็จะมีคำหนึ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเหมือนกับสิ้นปีนะอีกไม่กี่วันก็จะขึ้นปีใหม่ละอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะขึ้นวันใหม่ผมก็ขอใช้คลิปนี้แล้วกันเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2025 สำหรับช่องจิตวิญญาณที่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆใครฟังมาถึงตรงนี้อย่าหยุดอย่ายอมแพ้ในตัวเองและผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงๆขอบคุณทุกการไลค์การเม้นต์การพูดถึงกำลังใจดีๆที่มีให้กันมาตลอด 5-6 เดือนที่ผมทำช่องมาเนี่ยสารภาพเลยว่าช่วงแรกคือเกือบที่จะหยุดมีความคิดเหมือนกันแต่พอได้กำลังใจจากทุกคนก็เลยช่วยฟื้นแรงขึ้นมาได้ต้องขอบคุณจริงๆก็ขออวยพรและกันให้เป็นสิ้นปีและเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอย่าลืมนะอยากทำอะไรทำเลยชีวิตเรามีแค่นี้รอไปเราไม่ได้ทำตายไปเราจะได้ทำใหม่ไหมเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย